สนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับหัวข้อหลักนะฮะเกี่ยวกับของกัมพูชาฮะคุณผู้ชมครับด่านนะฮะที่เราปิดอยู่ณตอนนี้ฮะแล้วก็มีแนวทางนะครับที่เขาลือกันว่าจะมีการเปิดด่านเร็วนี้แล้วนะกลายเป็นว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่มีการถกเถียงในสังคมครับว่าสรุปแล้วควรจะเปิดหรือจะปิดในช่วงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะฮะอีกประเด็นหนึ่งในหัวข้อของเรานะที่เราโปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับเราโปรยบอกว่าจับตาทักษิณคุมขังนอกเรือนจำอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่มีการบังคับใช้ตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเข้าเกณฑ์ต่างๆนานาแล้วเนี่ยสามารถที่จะคุมขังนอกเรือนจำแต่ก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนนะฮะว่านอกเรือนจำคือที่ไหนบ้างจะเป็นที่บ้านคอนโดหรือที่ไหนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ประเด็นนี้รวมถึงการเมืองต่างๆความเคลื่อนไหววันนี้ฮะห้ามกระพริบตานะครับเพราะท่านแรกที่ให้เกียรติมารายการครับท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชนะครับท่านพลโทพระดอนพัฒนถาบุตรครับสวัสดีครับเสียแมวครับสวัสดีครับทีมส่วนซ้ายมือของผมนะฮะท่านนี้มืออภิปรายเลยนะครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณรังสิมันต์โรมครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้ประเด็นที่เรากำลังพูดอยู่มันเกี่ยวข้องกับทหารด้วยเกี่ยวข้องกับประชาชนด้วยเกี่ยวข้องกับประเทศชาติด้วยนะคุณโรมนะคุณโรมก็ลงพื้นที่ไปด้วยถูกต้องไหมฮะแต่ผมขอเริ่มต้นที่เสียแมวก่อนเลยนะครับผมเนี่ยเราตั้งหัวข้อแบบนี้ยอมอดดีกว่าเปิดด่านคืนดีเขมรใช่หรือไม่แล้วก็จับตาทักษิณคุมขังนอกเรือนจำเอาเป็นว่าในมุมของเสแมวคิดว่าเราควรจะเปิดแน่นอนเราต้องในสุดท้ายเราต้องเปิดถูกต้องไหมครับใช่แต่ในช่วงนี้มันต้องทำยังไงฮะต้องเข้าใจหัวอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยถูกต้องเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องดูกระแสแล้วก็การสื่อสารจากกองทัพก็ตามจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ตามเนี่ยบทสรุปจริงๆเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะมีการเปิดด่านเนี่ยต้องให้มีความมั่นใจว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามต่อประเทศไทยตรงเนี้ยเราก็ต้องรับฟังเพราะว่าตอนนี้อำนาจการปิดเปิดด่านในขณะนี้มันเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายทหารซึ่งใช้จากกฎอัยการศึกฉะนั้นเมื่อเขาปิดจะเปิดต้องเป็นที่เขาแต่ถ้าเราฟังเหตุผลเนี่ยที่ฝ่ายทหารสื่อมาว่าต้องมั่นใจนะกัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามประชาชนก็เหมือนกันเพราะมีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตทหารเสียชีวิตก็ลักษณะเหตุผลเดียวกันตรงเนี้ยมันเลยเป็นเหตุว่าอ้าวแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามมั่นใจยากนะมันจะดูจากตรงไหน พี่ถึงบอกว่าตรงเนี้ยมันมีเหตุผลที่จะดูได้ก็คือรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีนโยบายความมั่นคงเฉพาะเร่งด่วนเลยว่าเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างสมบูรณ์แบบต่อการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนถ้าตรงเนี้ยเราสถาปนาได้สร้างความเข้มแข็งได้ในพันธกิจ4 ประการนะครับตรงนี้จะเป็นตัวชี้ว่าเรามีขีดความสามารถเหนือกว่ากัมพูชาเราลดขีดความสามารถของกัมพูชาจนมั่นใจว่าไม่เป็นภัยคุกคามพันธกิจ4 ข้อที่พี่ว่าเนี่ยที่เราจะต้องเพิ่มความเข้มแข็งประการแรกก็คือการปฏิบัติการพิเศษในส่วนระวังป้องกันหน้าคือชายแดนการปฏิบัติการพิเศษอันเนี้ยพันธกิจอันเนี้ยหมายความว่าการแทรกซึมหาข่าวมีบัญชีเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามชัดเจนรู้ให้เวลาเกิดการยุทธการศึกยังไงจะได้ไปจัดการที่บังคับการที่ฐานยิงอาวุธแหล่งส่งกำลังบำรุงต่างๆอันเนี้ยซึ่งในพันธกิจข้อ 1เนี่ยก็เป็นกองทัพรับผิดชอบมาพันธกิจที่2ก็คือการลาดตระเวนเกิดการวางกำลังป้องกันชายแดนก็คือกองทัพเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี้ยกองทัพทำอยู่แล้วก็พันธกิจที่3คือการจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนตัวเนี้ยคนที่จะรับผิดชอบคือสมช.กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กอรมน.ซึ่งการจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเนี่ยมันจะเป็นการบูรณาการในเรื่องของยุทธศาสตร์การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับยุทธศาสตร์การบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานยุทธศาสตร์การสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังหมายความว่าเวลามันเกิดการยุทธเนี่ยเราต้องอพยพประชาชนมาข้างหลังใช่ไหมฝ่ายมหาดไทยต่างๆเขาก็ต้องดูแลจะเอาพี่น้องประชาชนอะไรไปไว้ไหนอันนี้คือพันธกิจข้อ3พันธกิจข้อ4ไงคือการสร้างความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้าน
กระทรวงต่างประเทศเป็นเจ้าภาพ4พันธกิจตรงเนี้ยเราต้องทำให้เข้มแข็งการแก้ปัญหาสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนต้องคือ4พันธกิจนี้นะต้องเป็นทีมเวิร์กนะไม่ใช่บอกเฮ้ยทหารอย่างเดียวไม่ใช่นะที่พี่บอกทหารคือ1-2พันธกิจพันธกิจข้อ3สมชกรมมหาไทยพันธกิจที่4สร้างความสัมพันธ์ใช่ไอ้สร้างความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันต้องให้ทั้ง4ประการเนี่ยเข้มแข็งและไอ้สร้างความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต่อยอดเป็นไปเปิดด่านเพราะว่างั้นยาวถ้าเสแมวพวกนี้คือยาวเลยใช่ไหมต้องเพราะว่ามันต้องกลับมาดูนี้ทั้งหมดไงพี่บอกแล้วรัฐบาลตรงเนี้ยถ้ารัฐบาลไม่เปิดหัวนโยบายความมั่นคงเฉพาะเร่งด่วนตรงนี้ก่อนเนี่ยมันไม่มีกรอบไม่มีทิศแต่ถ้ามันปฏิบัติตามภารกิจที่พี่ว่าเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเสริมขีดความสามารถของเราเหนือกับฝ่ายตรงข้ามลดทอนขีดความสามารถฝ่ายตรงข้ามมั่นใจว่าไม่เป็นภัยคุกคามตอบปัญหาได้ทุกข้อใช่ครับโอ้โหฟังดูแล้วคุณโรมคืออันนี้คือหลักการแน่นอนผมรับฟังถูกต้อง4พันธกิจแต่ฟังดูแล้วเหมือนท่าทางมันจะยากมากเลยนะฮะในการที่จะสำเร็จใน4พันธกิจเพื่อที่จะให้กัมพูชาเนี่ยไม่เป็นภัยคุกคามต่อไปถูกต้องไหมฮะใช่มันแล้วที่ผ่านมาคือเขาเป็นภัยคุกคามอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็แย่ตรงนั้นเดี๋ยวก็มาตรงนี้คุณรวมมองไงฮะในประเด็นนี้เราสงสารพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะเขาก็ต้องทำมาหากินนะครับแน่นอนเลยมีบางคนรักชาติบอกว่ายอมอดเว้ยแต่บางคนคือไม่ได้นะ ลูกเมียเขาก็ต้องเลี้ยงถูกต้องไหมฮะแล้วจะไปยังไงต่อคุณรวมลงพื้นที่ไปด้วยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยเหมือนกับที่พี่แมวว่าเดือดร้อนจริงนั่นแหละครับแล้วก็หนักด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการเยียวยาเราก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่ามันยังไม่ได้เต็มที่มากนักมันอาจจะได้แค่ระดับเบื้องต้นมากๆนะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าปัญหาวันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาระดับเบื้องต้นมันเป็นปัญหาระดับใหญ่ระดับที่เราต้องยอมรับว่าพื้นที่ชายแดนจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไทยกับกัมพูชาจะไม่มีวันเหมือนเดิมนะครับคำถามก็คือจากวันนี้จนถึงหลังจากนี้เนี่ยมันจะไปถึงจุดไหนเนี่ยอันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันปัญหามันใหญ่มันก็จะมีกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหลากหลายกลุ่มไล่ตั้งแต่ระดับรากฐานที่อาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาทำมาหากินเช้าค่ำนะครับไปจนถึงถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็อาจจะมีการข้ามไปทำงานนะครับทั้งเทาทั้งขาวทั้งดำมีหมดนะครับไปจนถึงระดับที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเช่นอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกส่งสินค้าเข้าออกเหล่านี้สินค้าเกษตรก็อาจจะมีทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเราต้องวิเคราะห์ปัญหาแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะหาทางทำยังไงที่จะทำให้เกิดการบรรเทามากที่สุดนะครับเราอาจจะไม่สามารถหวังผล 100% แต่เราอาจจะหวังผลสัก 70-80% นะครับก็ว่ากันไปซึ่งไอ้จุดนี้มันยังไม่มีใครหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเนี่ยที่จะคิดแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับมันเป็นแค่การลักษณะของการจ่ายแล้วจบแต่มันไม่ได้คิดหาทางออกในลักษณะที่มันจะยั่งยืนจะทำยังไงที่จะทำให้เศรษฐกิจชายแดนเนี่ยมันเดินต่อไปได้นะครับถ้าการเยียวยาเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างเป็นมรรคเป็นผลเนี่ยผมเชื่อว่าเสียงเรียกร้องในด้านต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงทีนี้เนี่ยพอเรากลับมามองที่ทางด้านฝ่ายความมั่นคงบ้างนะครับทางด้านการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของด่านเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับว่าถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องของปัญหาการความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้าเทียบกับตอนปี 54 เนี่ยมันไม่เหมือนกันปี 54 เนี่ยผมอยากจะจำแนกเป็น3 ส่วนที่1เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นรัฐบาลต่อรัฐบาลส่วนที่2คือทหารกับทหารกัมพูชาทหารไทยกับกัมพูชาและส่วนที่3คือประชาชนไทยกับประชาชนกัมพูชาในปี 54 เนี่ยความขัดแย้งเนี่ยนะครับผมคิดว่าประชาชนไทยกับประชาชนกัมพูชายังพอคุยกันได้นะครับภาคธุรกิจระหว่างกันคุยกันได้ทหารต่อทหารยังพอคุยกันได้แต่ส่วนที่รัฐบาลกับรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่แต่มารอบนี้เนี่ยทั้งหมดทุกองค์คาพยพเนี่ยคุยกันไม่ได้เลยซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันทำให้การแก้ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นที่สำคัญไปกว่านั้น3 องค์ประกอบที่เมื่อกี้ยังคุยไม่ได้นะแถมก็ไปอีกมีเรื่อง call center เข้ามานะครับมีปัญหาอาชญากรรมประชาชนจำนวนมากคนไทยจำนวนมากเดือดร้อนเวลาไปหาตำรวจตรวจสอบเส้นเงินต่อไปเนี่ยเราจะพบว่าเงินจำนวนมากเนี่ยไปโผล่อยู่ที่กัมพูชาทั้งสิ้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความขัดแย้งเหล่านี้มันบานปลายมีโซเชียลมีเดียนะครับใส่เติมน้ำมันใส่เข้าไปในกองไฟมันก็ยิ่งทำให้ความขัดแย้งหาจุดที่จะลงตัวกันไม่ได้เหล่านี้ผมเลยคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันทำให้การแก้ปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยไม่ง่ายจริงๆคำถามก็คือแล้วอย่างนี้เราจะเป็นยังไงปิดด่านต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนนะครับณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการเปิดด่านเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้โดยง่ายแต่มันอาจจะต้องคิดเหมือนกันว่าเราจะมีระยะเวลาหรือกรอบเวลาเนี่ยที่เหมาะสมอย่างไร
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันหาคำตอบสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งในอาจจะเสริมต่อจากพี่แมวนะครับหนึ่งในจุดที่ผมคิดว่ามันจะอาจจะเป็น KPI เนี่ยหรือเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญได้ก็คือความก้าวหน้าในเรื่องของการปราบปรามแก๊ง call center ผมเนี่ยมองอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องแก๊ง call center เนี่ยหรือ scammer ที่เป็นภาษาที่มันสากลขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในรายได้หลักนะครับของกัมพูชานะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มันเป็นฐานอำนาจของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นบรรดาออกยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลทางการเมืองที่มีความสำคัญอยู่ที่พนมเปญดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้บรรดาพวกแก๊ง call center เนี่ยนะครับมันถูกลดขนาดลงไม่ว่าจะเป็นจากการกดดันจากฝ่ายต่างๆซึ่งไม่ใช่แค่ไทยนะครับอาจจะรวมไปถึงทางประเทศอย่างญี่ปุ่นที่มันเป็นประเด็นอยู่เนี่ยเขาก็สนใจในเรื่องของการปราบปรามแก๊ง call center ทางจีนเนี่ยจะเพิ่มแรงกดดันได้ไหมเวียดนามเนี่ยเพิ่มแรงกดดันได้ไหมผมเชื่อว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยนะครับเราใช้ในเรื่องของแก๊ง call center ในการกดดันเนี่ยมันจะทำให้กัมพูชาเนี่ยอยากเจรจากับประเทศไทยมากขึ้นถัดมา ICC นะครับกลไก ICC เนี่ยนะครับที่เราอาจจะจำเป็นนะครับในการที่จะต้องพากัมพูชาเนี่ยไปขึ้นศาล ICC แน่นอนบางฝ่ายอาจจะไม่สบายใจเฮ้ยไปถ้าประเทศไทยจะพากัมพูชาไป ICC เนี่ยศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าประเทศไทยจะต้องไปเป็นภาคีด้วยหรือเปล่าไม่มีความจำเป็นนะครับเหตุผลก็เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเป็นภาคีอยู่แล้วการที่กัมพูชาเป็นภาคีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเกาะเกี่ยวที่เราสามารถพากัมพูชาเนี่ยไปศาล ICC ได้แล้วมันจะคล้ายๆกับเคสของดูเตอร์เต้กรณีของฟิลิปปินส์นะครับที่ไปนู่นเลยนะโดนจับแล้วโดนจับไปส่งแล้วผมเชื่อมั่นเลยว่าถ้ากัมพูชาต้องเผชิญแรงกดดันแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากัมพูชาจะยอมเจรจาแล้วก็พูดคุยในด้านต่างๆมากขึ้นการที่จะหาทางลงให้กับทุกฝ่ายมันอาจจะพอเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยผมถึงพยายามย้ำตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเนาะตั้งแต่คุณแพทองธารว่า ICC เนี่ยจะเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่จะทำให้กัมพูชาเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เรียกร้องการเจรจากับประเทศไทยแหมคุณโรมมันไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะที่เราพูดถึง ICC มีการพูดในประเด็นนี้แล้วมีการไปถามท่านภูมิธรรมเวชยชัยมาตลอดแล้วก็กลายเป็นว่าเราฟ้องศาลในไทย ICC ต้องดูก่อนมีข้อมูลอะไรหรือเปล่ามันก็เลยเกิดคำถามว่าเนื่องจากผลประโยชน์มันมหาศาลหรือเปล่าถึงไม่ขยับในจังหวะที่มันควรจะขยับคือมันและรอชะลอไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเพราะมันผลประโยชน์ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าไอ้ผลประโยชน์ที่คนชายแดนผมขอต่อเรื่องประเด็นนิดเดียวนะก่อนที่พี่แมวขอใช้เวลาพี่แมวนิดเดียวได้ครับคือผมคิดว่าเหตุผลเนี่ยในเรื่องของการที่ไม่ไป ICC เนี่ยมันมี2เหตุผลเหตุผลแรกก็คือว่าเหมือนกับที่พี่ทีนว่าคือผลประโยชน์มันเยอะแล้วมันเป็นจุดตายจริงๆตอนนี้เนี่ยต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาตื่นตัวเรื่องของแก๊ง call center เนี่ยเพราะมันโดนกันทั้งหมดนะครับมันโดนกันหมดนะฮะนี่คือปัญหาที่ทุกคนมีจุดร่วมกันนะครับทุกคนก็อยากจะมีส่วนในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้แต่อันที่2ที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นคือมันมีความเข้าใจที่มันไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่อง ICC คือหลายๆฝ่ายเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับของเราเองเนี่ยคือกลัวว่าเฮ้ยถ้าจะไป ICC เนี่ยเดี๋ยวประเทศไทยจะเหมือนกับเราไปรับรองหรือไปยอมรับหรือเปล่าคือพูดง่ายๆประเทศไทยเองก็หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามีแผลเหมือนกันนะฮะล่อแหลมอยู่ล่อแหลมเหมือนกันในเรื่อง ICC เนี่ยแต่ผมก็ยืนยันเพื่อให้เกิดความสบายใจว่าการที่เราพากัมพูชาไป ICC เนี่ยไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นภาคีของ ICC นะครับอันเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยยังคิดไม่ตกในเรื่องนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลแรกหรือเปล่าฮะเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลก็เชื่ออย่างนั้นแหละคือทีมเสริมนิดประโยชน์เนี่ยไม่ปฏิเสธแต่พี่ถึงบอกไงถามว่ามันจะลากยาวไหมในพันธกิจที่พี่บอกทินฟังแล้วตกใจจริงๆมันไม่ยาวนะเพราะจริงๆเนี่ยในพันธกิจข้อ1ข้อ2ที่กองทัพรับผิดชอบเนี่ยซึ่งเขาทำอยู่อำนาจกำลังรบนะครับพลังอำนาจกำลังรบของเราเนี่ยมันเหนือกว่ากัมพูชาเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็สิ่งที่โรมห่วงเนี่ยมันคือพันธกิจข้อ3ไอ้การจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนที่พี่บอกอะไอ้ยุทธศาสตร์ป้องกันป้องปราบอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันคือการบูรณาการความเลวทั้งหมดคือหนึ่งในนั้นก็มีไอ้ call center กับสแกมเมอร์จริงไหมค้ามนุษย์ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยพี่ยืนยันว่าการรักษาความมั่นคงแห่งชาติของเราตอนเนี้ยเราต้องยึดหลักอยู่ที่ว่าการสร้างภูมิคุ้มกันตนเองพึ่งตนเองฉะนั้นไอ้กรณี call center สแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยจริงๆในชั้นต้นเนี่ยเราก็กลับมาทำให้เราแข็งแรงเองก่อนได้เพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีตำรวจไซเบอร์ซึ่งเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าปริมาณเพียงพอไหมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปจัดการไอ้พวกนี้เพียงพอไหม2ตอนนี้เรามีกฎหมายดิจิตอลแล้วไงที่ให้เกิดความรับผิดชอบของธนาคารกับโอเปอเรเตอร์จริงไหมฉะนั้นคนถูกหลอกเนี่ย
ถ้าเกิดทันเวลาเงินมันไม่ไป จริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาทำตรงนี้เข้มแข็งเพราะไอ้สิ่งที่จะเข้าไปในประเทศเขาไปจัดการไอ้ต้นตอเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นความยากลำบากเพราะมันต้องข้ามไปจัดการในประเทศเขาแต่ก็แบบที่โรมว่าเราก็ต้องแสวงความร่วมมือกับมหาอำนาจเพราะตอนเนี้ยประเทศกัมพูชาเนี่ยกับจริงๆติดประเทศไทย2-3ประเทศเนี่ยมันอยู่ในเรียกว่าแสงสว่างไปแล้วว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มนี้ล่ะคือกลุ่มที่ก่ออาชญากรรมข้ามชาติและตอนนี้สหรัฐก็มาเล่นงานอยู่นะเรื่องฟอกเงินไล่เข้ามา10กว่าบริษัทต่างๆใช่ไหมตรงนี้ล่ะพี่ถึงบอกไอ้ตัวพันธกิจข้อ4สร้างความสัมพันธ์เนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านจริงๆในนัยยะของมันเนี่ยหมายความว่าต้องใช้กลไกที่มีอยู่ JBC GBC RBC TBC อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องลามไปแนวร่วมก็คือของอาเซียนเราไงประชาคมอาเซียนแน่นอนมหาอำนาจที่รวมมาเป็นสักขีพยานไม่ว่าจะจีนไม่ว่าจะสหรัฐแล้วก็ UNSC ก็คือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสมาชิกสหประชาชาติมันต้องเข้าไปจุดนั้นหมดแล้วก็ไปใช้เทคนิคแบบที่โรมว่าด้วยเพราะตอนนี้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าไอ้ประเทศนี้ล่ะมันคือต้นตออาชญากรรมข้ามชาติจริงๆเพราะมันหลอกไปทั้งโลกตรงเนี้ยเราต้องอาศัยสถานการณ์นี้ไงพี่บอกแต่รัฐบาลต้องมองให้ขาดแต่ว่าเราจัดการตัวเราเองก่อนที่ว่าเรื่องไอ้ตำรวจไซเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยให้มันโอเคทุกอย่างปั๊บนะซิงเกิลเกตเวย์เราคุมได้อินเทอร์เน็ตนะเราจัดการในอะไรทรัพยากรที่เราควบคุมได้ก็คือในบ้านเราแล้วเราก็ลุกเข้าไปแต่ลุกเข้าไปเนี่ยยืนยันว่าจะเป็นเสด็จขาดยังไงต้องอาศัยพี่ใหญ่ไม่จีนสหรัฐรับรองถ้าเสียงดังเมื่อไหร่เนี่ยนั่นจบง่ายเพียแรงแล้วเอาผู้นำไปติดกับดักแบบที่โรมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหันหลีหันขวางแล้วกลับมาเองที่บอกไงฉะนั้นมันถึงต้องทำเป็นแพ็กเกจทั้งกองทัพเห็นไหมทั้งฝ่ายจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนแล้วก็สร้างความสัมพันธ์เพื่อนบ้านใช่ครับในบ้านเราเองเราก็ต้องดูแลจัดการนะครับกลายเป็นว่าดูแลจัดการซะจนว่าบัญชีโดนอายัดซ้ายขวาจนพ่อค้าแม่ค้าคือแบบมันสะท้อนให้เห็นว่าวิธีการปฏิบัติของเราเจ้าหน้าที่มันมีปัญหาไงใช่ไหมคือมันมีปัญหาไงพี่ถึงบอกเนี่ยมันต้องกลับมาดูตัวเองพี่ถึงบอกให้ประสิทธิภาพตำรวจไซเบอร์โอเคไหมเครื่องไม้เครื่องมือเขาโอเคไหมกฎหมายที่มีเพิ่มเติมโอเคไหมฉะนั้นตรงเนี้ยรัฐบาลบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ไปแยกส่วนนะพอเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติบอกตำรวจจริงๆไม่ใช่นะมันเกี่ยวข้องกันหมดมหาดไทยทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งกระทรวงไอ้ดิจิตอลเห็นไหมอย่างเงี้ยฟอกเงินต่างๆมันเกี่ยวสัมพันธ์กันหมดท่านขอต่อเรื่องไอ้ที่ประชาชนเดือดร้อนนิดนึงได้ไหมครับดีที่สุดประชาชนเดือดร้อนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณจะได้พูดแน่นอนแต่ตอนนี้ผมอยากจะให้ดูหน่อยคุณอนุทินพูดในประเด็นนี้นะครับเรื่องของการเปิดด่านบอกไม่ใช่ในระยะสั้นนี้ใช่ไหมมีโพสต์ไหมที่ท่านพูดนะฮะโขดของท่านคำพูดของท่านน่ะเอาแต่ท่านพูดใช่ไหมล่ะเอาโขดนั้นนะเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่าท่านพูดยังไงในกรณีของคุณอนุทินบอกว่าไม่ใช่ในระยะสั้นนี้แน่นอนในการที่จะเปิดด่านอันนี้แหละคุณผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องความเดือดร้อนมันจะมาลิงก์ในสิ่งที่คุณโรมพูดนะฮะเอาแบบง่ายๆเลยทั้งสองท่านเดี๋ยวผมพักสักครู่ทั้งสองท่านมองไงว่าเราจะปิดอย่างเงี้ยอีกนานแค่ไหนมีเป็นกรอบระยะเวลาไหมเช่น3 เดือน 6 เดือนเสแมวบอกว่าให้จริงๆถ้า4พันธกิจมันทำจริงๆมันทำได้เลยมันอาจจะไม่นานของเสแมวคือเท่าไหร่คุณผู้ชมพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปติดตามครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Dry Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Dry Screenรองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง5จอด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัดปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระดีไซน์เรียบหรูพับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวกพิเศษจอที่3พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้ามี2รุ่นให้เลือก
14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายนลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technologyกลับเข้ามาฮะคุณผู้ชมครับถกเป็นเถียงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพรดรนะครับอดีตเลขาสมชแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเรื่องของการเปิดปิดด่านเป็นคำถามที่เราถามโหวตของเรานะครับคุณผู้ชมครับคุณอยากให้เปิดด่านพิมพ์กอไก่เข้ามาหรืออยากให้ปิดด่านพิมพ์ขอไข่เข้ามานะครับนี่คือฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่ชมรายการถกเป็นเถียงอยู่ณตอนนี้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือจุดยืนของกองทัพค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าคัดค้านการเปิดด่านนะครับแม้แต่แม่ทัพภาคที่2ก็พูดถึงเหตุผลนะครับว่าไม่อยากเปิดด่านเพราะมันมีกรณีหลายมิติไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาตอนนี้ก็ยังเสริมกำลังพลอยู่นะฮะขนาดเนี่ย GBC เขาคุยเรียบร้อยเนี่ยวันลุกขึ้นยังเสริมอยู่เลยนะฮะยังมีทุ่นระเบิดอยู่ยังมีอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับหรือแม้แต่กระทั่งว่าที่ไม่อยากเปิดเพราะว่าจะกดดันทางเศรษฐกิจกัมพูชากดดันไปเรื่อยๆกดดันไปเรื่อยๆอีกประเด็นหนึ่งคือป้องกันอาชญากรรมข้ามชาตินะที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะแก๊งคอร์เซนเตอร์สแกมเมอร์นี่ขนาดยังไม่เปิดด่านนะกรณีของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยเริ่มกลับมาอีกแล้วนะใช่ครับก่อนหน้านี้เงียบไปใช่ไหมประมาณสัก2เดือนเนี่ยมันก็หาวิธีตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับและยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับสินค้าบางประเภทที่จะไปสร้างความแข็งแกร่งให้กับเขายกตัวอย่างเช่นเชื้อเพลิงพวกน้ำมันพวกปูนซีเมนต์อะไรพวกนี้ฮะแม่ทัพภาคที่2พูดไว้ใช่ไหมยุทธปัจจัยยุทธปัจจัยนะแต่ภาษาทหารก็เรียกว่ามันไปเอื้อต่อเป็นยุทธปัจจัยเดี๋ยวไปฟังแม่ทัพภาคที่2พูดนิดนึงครับการปิดเปิดด่านมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของภายในประเทศเขมรเพราะทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่ไปจากประเทศไทยการปิดด่านทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้การปิดด่านทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้คนไทยบางส่วนข้ามไปเขมรเพื่อไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเองมีทั้งบ่อนคาสิโนและที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนไทยเขมรสินค้าบางส่วนปูนซีเมนต์น้ำมันจะกลับมาทำร้ายทหารไทยบางส่วนแล้วทำให้เขาไม่เดือดร้อนลบกับประเทศไทยเขาก็อยู่ได้เพราะเขามีอยู่มีกินตลอดนี่คือเหตุผลทำไมต้องปิดด่านคุณผู้ชมครับแม่ทัพภาคที่2พูดเอาไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับคุณผู้ชมครับอีกประโยคนึงที่ท่านพูดแล้วมันเจ็บนะครับคนไทยกันเองเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะหลอกคนไทยกันเองใช่ถูกต้องนั่งอยู่ในรายการถกไม่เถียงเนี่ยหลายเคสเลยนะฮะที่โดนหลอกคอร์เซนเตอร์แก๊งไซเมอร์นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้เซมแมวครับเอาอย่างนี้เลยตีกรอบเวลาดีกว่าฮะผมว่าเราเข้าประเด็นคุณผู้ชมเขาอยากจะรู้แล้วแหละเอาละจะปิดก็ปิดตอนนี้คือหลายคนก็คิดว่าปิดนะยังไม่เปิดนะแต่ประเด็นคือปิดนานแค่ไหนปิดนานแค่ไหนก็อยู่ที่การปฏิบัติสร้างความเข้มแข็งใน4พันธกิจนั้นนะพี่ยืนยันแต่ว่าถ้าเราดูจากเขาเรียกว่าองค์คพยพแล้วก็เหตุปัจจัยแล้วก็หมายความว่าทรัพยากรที่จะทำให้เรามีอะไรเรียกว่าความเข้มแข็งใน4พันธกิจเนี่ยยังไงต้องไม่ต่ำกว่า3เดือนเพราะว่ามันถึงจะเกิดความพร้อมขึ้นไปได้3เดือนจากนี้นี่เราปิดมา2เดือนแล้วนะใช่เพราะว่าตรงเนี้ยเพราะเราต้องย้อนกลับมาไงเพราะเราต้องมั่นใจเลยว่าเฮ้ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราลดทอนขีดความสามารถของเขาแต่ที่ท่านแม่ทัพความเป็นห่วงนี่ไงมันก็จะกลับมาที่มาตรการในเรื่องการจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเราไอ้ตรงนั้นน่ะเพราะว่าพอกระบวนการที่จะผ่านออกไปเนี่ยมันอยู่ที่การคัดกรองของเราถ้าเรามีมาตรการคัดกรองที่ดีมันก็ไม่หลุดออกไปจริงไหมเพราะเราต้องยืนยันว่าไอ้ฝั่งตะวันออกนี่แหละลูกค้าหลักมันคือคนไทยเจ้าหน้าที่ที่ไปหลอกก็คือคนไทยไอ้คนถูกหลอกก็คือคนไทยเรียกว่า 80-90% เลยมันต่างกับฝั่งไอ้ที่ติดกับทางเมียนมานะครับฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็รู้ปัญหาไงเราก็ต้องกลับมามาตรการที่พี่บอกไอ้ความเข้มแข็งของเราตรงเนี้ยพอมาตรการที่ทางฝ่ายกองทัพเนี่ยสิ่งที่เขากำลังเดินอยู่ตรงเนี้ยที่เขากังวลเพราะว่าเราต้องให้เวลาเขากังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอเราเบาลงมาอีกแล้ว
ฉะนั้นกองทัพต้องมีการวางเครื่องกีดขวางไงมันถึงเป็นที่มาถึงไอ้เรื่องลวดหนามมันถึงเป็นที่มาของว่าต้องมีรั้วไหมไอ้ตรงนั้นแหละคือเครื่องกีดขวางที่กองทัพเขาจำเป็นต้องวางจริงไหมพอวางเสร็จปั๊บก็ต้องมีติดอุปกรณ์ตรวจจับตรวจการอะไรต่างๆอีกใช่ไหมมีความพร้อมของหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่เรามองว่าเฮ้ยเมื่อคุณถอนกำลังไปแล้วแล้วคำว่าถอนเนี่ยจริงๆนะพี่บอกเฮ้ยที่ถอนเนี่ยต้องคือฝ่ายกัมพูชานะเพราะเป็นฝ่ายลุกลานไอ้ฝ่ายไทยเนี่ยป้องกันตนเอง จะไปถอนทำไมเราก็อยู่ของเรานี่แหละใช่ไหมแต่เราต้องสื่อไปไอ้ที่ถอนนะคุณแต่เขาถอนไปในระยะที่เราประเมินแล้วเฮ้ยปลอดภัยแล้วเพราะว่าถ้าคุณจะลุกกลับเนี่ยเราสามารถเข้าไประงับยับยั้งได้ทันใช่ไหมตรงเนี้ยก็อยู่ที่กองทัพแต่ที่ถึงบอกไงพอดีมันไม่ใช่เฉพาะกองทัพไงมันหลายเรื่องจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนตรงเนี้ยทั้งมหาดไทยทั้งกบน.ก็ต้องมาช่วยจัดการให้แบบที่น้องโรมว่าเอ้ยเอาตรงเนี้ยยังไงเนี่ยมันต้องมีคนเดือดร้อนกับไม่เดือดร้อนแต่เราจะคัดกรองยังไงเพราะเราก็รู้อยู่แล้วไงไอ้ตัวปัญหาคือคนไทยเราก็ต้องคัดกรองดีๆอย่าให้มันหลุดออกไปจริงไหมและแน่นอนเราก็มีมาตรการแบบที่พี่ว่าถ้าเราคุมไปลดทอนเรื่องไอ้ซิงเกิลเกตเวย์อะไรต่างๆยุทธปัจจัยไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันบรรเทาลงเองใช่ครับ3 เดือนคุณโรมเห็นด้วยไหมฮะ ผมบอกอย่างนี้ก่อนถ้าเราหวังแค่การปิดด่านแล้วจะทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันล่มสลายเนี่ยไม่มีทางเป็นไปแบบนั้นครับใช่เลยคือต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้เราปิดด่านมานานแล้วนะครับแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ลดลงนะครับโอเคมันอาจจะมีการปรับกำลังกันใหม่นะครับพวกเขาอาจจะมีการย้ายฐานมีอะไรอาจจะมีแต่ไม่ได้ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สูญสลายเหตุผลคืออะไรไหมฮะพี่ถิ่นเหตุผลข้อมูลใหม่เนี่ยที่ผมได้รับมาเนี่ยวันนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโดยเฉพาะที่ข้ามจากฝั่งไทยเนี่ยเขาไม่ได้ข้ามโดยใช้ตรงด่านแล้วนะไม่เกี่ยวไม่ได้ข้ามแดนธรรมชาตินะไม่บินเอานี่แหละสุวรรณภูมินี่แหละดอนเมืองนี่แหละอัปเกรดก็บินกันไปเลยแล้วบินปุ๊บไปลงพนมเปญแล้วก็นั่งรถมาที่อาจจะเป็นอยู่ที่ว่าไอ้ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ตรงไหนก็ใช้วิธีนั้นคือมันใช้วิธีกันแบบนี้แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราต้องการที่จะปิดด่านเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนไทยข้ามไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยวันนี้วิธีการที่เขาใช้กันเป็นปกติคือบินข้ามไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือส่วนหนึ่งของการปิดด่านมันจะมีอย่างมันอาจจะมีส่วนหนึ่งพนันเนี่ยข้อมูลล่าสุดเนี่ยการพนันพวกคาสิโนที่ไปเล่นคาสิโนผมว่าเงินมันไม่เท่ากับพวกออนไลน์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันอาจจะปริมาณก็คงมากแหละแต่ไม่เท่าครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ยการปิดด่านอย่างเดียวจะไม่ช่วยต่อให้เราปิดด่านตลอดไปมันก็จะไม่ทำให้สถานการณ์นี้จบอันนี้มีเหตุผลนะเข้าใจอันนี้มีเหตุผลผมอยากจะให้มั่นใจเพราะเดี๋ยวทัวร์มาลงอีกเยอะนะคือผมอยากจะบอกว่าผมกำลังบอกว่าลำพังแค่คิดการปิดด่านจะไม่สามารถทำลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์สิ้นซากได้โอเคนะครับเข้าใจดังนั้นเนี่ยเราต้องการมาตรการที่มากกว่านั้นดังนั้นสิ่งที่ท่านแม่ทัพคิดฝ่ายเดียวเนี่ยว่าจะต้องปิดด่านเพื่อทำลายเศรษฐกิจกัมพูชาโดยเฉพาะในเรื่องของพวกสีเทาเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะสุดท้ายเนี่ยมันมีวิธีการอื่นในการที่จะไปแก้ปัญหาผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอย่างตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปตั้งชายแดนกัมพูชาเวียดนามใช้ไฟฟ้าจากเวียดนามใช้อินเทอร์เน็ตจากเวียดนามเพราะโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามเริ่มดีคำถามก็คือว่าประเทศไทยได้ไปคุยกับเวียดนามเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแทบไม่มีเลยเดี๋ยวก่อนผมกำลังจะบอกไปคุยกับเวียดนามนะฮะประเทศไทยคุยกันเองคุยกันผมกำลังจะบอกว่ารัฐบาลยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยในการจัดการกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเราแทบไม่ได้มีความชัดเจนเลยเราขยับมาตรการหนึ่งแล้วเราก็หยุดอยู่แค่ตรงนั้นทำให้สุดท้ายเนี่ยการที่จะทำให้เกิดการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแก้ปัญหาเรื่องของพวกธุรกิจสีเทาเหล่านี้อย่างได้ผลเนี่ยมันจึงไม่เกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่คุณทินถามผมว่า3 เดือนพอไหม6 เดือนพอไหม12 เดือนพอไหมพูดกันตรงๆมันพูดตัวเลขแบบนั้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีความคืบหน้าหรือความชัดเจนในเรื่องของมาตรการเลยถ้าอย่างนี้ประชาชนที่อยู่ชายแดนเอาโอเคเราพูดได้แหละเพราะเรานั่งอยู่ในห้องแอร์ถูกต้องเราไม่ได้อยู่ตรงนู้นเราไม่ได้เป็น1 ใน 200,000 คนน่ะที่ได้รับความเดือดร้อนจากไอ้กัมพูชาที่มันลุกลามเราเนี่ยเราเลยพูดได้ไงครับถูกต้องไหมครับว่าไปเรื่อยๆไม่เป็นไรแต่เขารอไม่ได้พี่ถึงบอกเนี่ยผมขีดเส้นให้ชัดนะผมขีดเส้นให้คุณให้ชัดนะผมไม่ได้บอกว่าให้เขารอเรื่อยๆผมกำลังบอกว่าวันนี้ภายในของเราเนี่ยต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหัวใจแล้วผมคิดว่าภายในมีประสิทธิภาพเนี่ยเผลอๆต่ำกว่า3 เดือนยังได้เลยถ้าคุณมีมาตรการที่เข้มแข็งจริงๆแสดงว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการที่เข้มแข็งจริงใช่ไหมถูกต้องคนนี้ใช่ไหมมีเสียงใช่ไหมฮะ
เปิดแล้วฮะ การที่เราจะต้องรักษาอธิปไตยนะครับรักษาเกียรติภูมิของประเทศไทยนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนนะการเปิดด่านจะยังไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นก็จะต้องมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เราเป็นผู้กำหนดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เนี่ยฮะเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเราจะปิดด่านคงไม่ได้เปิดด่านในระยะนี้นะฮะอย่างที่ท่านอนุทินพูดผมสรุปอย่างนี้นะความหมายคือเขาจะต้องทำตามเงื่อนไขผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น GBC ที่คุยกันในหลายๆอย่างนะฮะทำตามเงื่อนไขนั้นเราถึงจะพิจารณาจะเปิดด่านคือเราต้องเป็นคนคุมเกมคุณโรมเพราะฉะนั้นคุณโรมบอกว่าอาจจะไม่ถึง3 เดือนก็ได้ถ้าเราเข้มแข็งในการผลักดันตรงนั้นคนนี้ใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคนนี้เป็นคำตอบแล้วมั้ยฮะในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ใช่ซึ่งเรื่องนี้มี2ประเด็นประเด็นแรกเนี่ยโอเคในเฉพาะหน้ายังไม่ได้มีการแถลงนโยบายเนาะอันเนี้ยทุกฝ่ายเนี่ยเราก็คงต้องใส่คุณอนุทินให้เต็มที่ใช่ไหมทางผมเองเนี่ยก็พร้อมตรวจสอบเรื่องนี้เต็มที่ว่าถ้าสุดท้ายไม่มีมาตรการในการที่จะปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์อย่างเข้มแข็งเนี่ยก็ตอนแถลงนโยบายก็จัดหนักจัดเต็มดังนั้นเนี่ยจะมาพูดเหมือนสมัยก่อนตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่มหาดไทยไม่ใช่มหาดพม่าเนี่ยถ้าพูดแบบนั้นอีกรอบเนี่ยเจอดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอเคในช่วงเปลี่ยนผ่านที่คุณอนุทินกำลังจะเข้ามาอย่างเต็มตัวเนี่ยผมคิดว่าเราคาดหวังในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาเรื่อง call center สำหรับผมเนี่ยในบรรดาหลายๆเรื่องเนี่ยเรื่อง call center เนี่ยถือว่าเป็นจุดตายที่สามารถที่จะใช้ในการจัดการกับกัมพูชาได้อย่างอยู่หมัดและจะทำให้การเจรจาในทุกๆเรื่องได้ผล GBC จะได้ผลกว่านี้ถ้าทางกัมพูชานะครับเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถพึ่งพาเงินจากสแกมเมอร์ได้อีกแล้วครับโอเคครับงี้ท่านเสแมวครับถ้าวันนี้ท่านเสแมวสื่อสารกับคุณอนุทินได้และแนะนำเลยว่าอย่างแรกที่ท่านอนุทินต้องทำรัฐบาลต้องทำกับกรณีของไทยกัมพูชาคืออะไรอันนี้คือคำถามนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยพักสักครู่ต้องสั้นๆอีกนิดเดียวนะครับถามเสแมวถามคุณรวมด้วยเหมือนกันคำถามเดียวกันคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในความคิดเชฟเป็นยังไงคะสำหรับเชฟแล้วนะครับคุณภาพต้องมาก่อนครับดีไซน์ต้องทันสมัยนะครับฟังก์ชันต้องตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะครับต้องได้รับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือครับบริการหลังคาขายก็สำคัญนะครับต้องมีการรับประกันนะครับบริการซ่อมติดต่อง่ายสะดวกและรวดเร็วครับและข้อสุดท้ายนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับอยู่คู่คนไทยมานานครับทุกความต้องการของเชฟลงตัวที่ Seeker Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว Lift up your life จุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ไม่คือไม่ค่ะไม่เปิดด่านค่ะพวกเราไม่อยากเปิดด้านค่ะปิดถาวรเลยก็ได้ค่ะปิดไปเลยปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่แล้วที่พวกมึงบอกว่าคนไทยประชาชนอยู่ติดชายแดนเขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึงก็เดือดร้อนก็เรื่องของมึงบ้าเปล่าใครอยากเปิดล่ะใครอยากเปิดอย่ามาขอร้องประเทศขอทานมึงบอกว่ายอมรับหรอว่าตัวเองเป็นขอทานแล้วมึงว่ากูขอทานอ่ะแล้วมึงจะนำสินค้าเข้ามาประเทศกูทำไมมึงบอกว่าเป็นมิตรกันต้องทำมาค้ากินค้ากินเนี่ยต้องนำสินค้าก็ต้องแลกเปลี่ยนบ้างเรื่องของมึงปิดถาวรไปเลยไปเลยไม่สนไม่มีประเทศมึงคนเดียวก็พวกกูไปซื้อประเทศอื่นเรามีเงินกูไปซื้อที่ไหนก็ได้เพราะว่าเราเลือกได้เพราะเราเป็นลูกค้าไงลูกค้าคือพระเจ้ามีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได้มึงอย่าเรียกร้องมาให้ประเทศตัวทันเปิดบ้านไปดีไม่ต้องเปิดก็เห็นประชากรของมึงอ่ะ
บอกว่าไม่ต้องให้เปิดเพราะว่ามีนักการเมืองเขาอยากให้เปิดด่านเข้ามา ไม่คือไม่ค่ะ ไม่คือไม่ค่ะ นี่คืออินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาใช่ไหม2 คนเนี่ยเขาบอกใครอยากจะให้เปิดด่านคุณไปถามฮุนเซนสิครับผมว่าฮุนเซนเขาอยากเปิดมากแล้วครับกับฮุนมาเนตนะฮะก็คือผู้นำประเทศคุณแหละครับคุณลองไปถามนะฮะ เขาน่าจะมีคำตอบให้คุณนะฮะว่าใครอยากเปิดด่านมากกว่ากันนะฮะเซแมวเอางี้ก่อนคำถามเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้คุยบอกท่านอนุทินได้นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะฮะว่าจะให้ทำเรื่องแรกที่จะเข้ามาทำเรื่องของกัมพูชาเนี่ย นี่ไงเข้าใจ ทำอะไรให้เรื่องแรก ตกันที่จริงน้องโรมเป้าหมายถูกเลย คือ เพราะบอกว่าเราต้องลดทอนขีดความสามารถลดทอนขีดความสามารถตอนเนี้ยของเขาเนี่ยก็คือเรื่องเศรษฐกิจแล้วเรื่องเศรษฐกิจเราก็รู้นะรายได้หลักเขาจริงๆเนี่ยนะไอการค้าขายยังเป็นรองนะเป็นรองไอสแกมเมอร์นะเป็นรองไอคอลเซ็นเตอร์นะฉะนั้นเราต้องไปให้ถูกจุดถูกแล้วฉะนั้นพี่ถึงบอกไอ้พันธกิจข้อ3ของเราจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนน้ำหนักก็คือการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งไปน้ำหนักที่เป้าหมายไอ้สแกมเมอร์นั่นแหละเพราะมันคือรายได้ของเขาอั นนี้คือหัวใจใช่จริงไหมตอนเนี้ยแล้วอย่าลืมนะไอ้รายได้จากสแกมเมอร์นี่แหละกับไอ้คอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะตามที่อันนี้ผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าเป็นคาสิโนเป็นออนไลน์นี่ถูกกฎหมายเขาก็จะมี2 ทางคือหมายว่ารายได้ที่เป็นถูกกฎหมายเนี่ยก็เข้ารัฐไปตามสัมปทานแต่อีกอันหนึ่งเข้าไปในผู้นำที่ต้องเอารายได้ไปใช้ประโยชน์แต่ถ้าไอ้เป็นสีเทาเนี่ยแหละไปเข้าทางผู้นำทำไมเขาต้องเอาไปรู้ป่ะเพราะจริงๆสุดท้ายเขาเอาตัวนี้แหละที่ต้องไปเลี้ยงดูกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนไง BHQ นั่นแหละ BHQ เนี่ยมันยืนอยู่ได้บนเงินสีเทามันไม่ได้ยืนได้จากเงินปกตินะไอ้พวกทหารปกติเนี่ยอยู่จากเงินปกติถึงง่อยเปี้ยเสียขาไงเห็นไหมแต่นั้นเป้าหมายเนี่ยถูกถ้าถามว่าต้องไปที่ไหนนั่นแหละต้องมุ่งที่จะไปจัดการจริงๆจังๆเลยจริงๆจังๆแล้วพี่ถึงบอกไงยึดหลักในการสร้างภูมิคุ้มกันพึ่งพาตัวเองก่อนต้องจัดการที่ของเราเนี่ยที่เราทำได้อย่างเองก่อนไงสายตำรวจไซเบอร์ไม้เครื่องมืออุปกรณ์กฎหมายแล้วเพิ่มไม่มีมาตรฐานแล้วจากนั้นลุกเข้าไปแต่นี้ลุกเข้าไปเนี่ยต้องอาศัยพี่ใหญ่แล้วก็ต้องแน่นอนมีการต่อรองกับเขาโดยเน้นไปที่เป้าหมายตรงเนี้ยซึ่งเป้าหมายเนี่ยถูกแล้วนะต้องไปที่สแกมเมอร์ไม่ต้องรับรองถ้าไปเรื่องนี้เมื่อไหร่นะเสียการทรงตัวเลยใช่ครับเห็นด้วยใช่ไหมอันนี้แน่นอน เห็นด้วยครับเห็นด้วยคือผมเล่าอย่างนี้พอดีเดี๋ยววันที่16เนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องไปมาเลเซียผมต้องไปประชุมสภาอาเซียนแล้วผมเพิ่งทราบวันนี้เลยว่าทางกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็มีการเขาเรียกว่ายื่น emergency item นะครับแล้วหนึ่งในเรื่องที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ไทยก็คือเฮ้ยไทยปิดด่านแสดงว่าอะไรแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยระดับนักการเมืองฝ่ายการเมืองของกัมพูชาเนี่ยเขาซีเรียสมากกับการที่ไทยปิดด่านเพราะมันกระทบหลายอย่างโอเคมันแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยมันอาจจะบางส่วนการค้าขายปกติในกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นออกยาแต่ละคนก็จะได้สัมปทานที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเกาะกงเนี่ยก็จะมีออกยาคนหนึ่งคิดว่าชื่อได้ลียงพัฒน์อย่างเงี้ยเขาก็จะได้สัมปทานดังนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งสีเทาที่อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะมีเรื่องของการค้าขายที่เขามีการเก็บสวยเก็บเงินได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆมันมีเรื่องเหล่านั้นดังนั้นเนี่ยการปิดด่านมันส่งผลกระทบบางส่วนต่อฐานอำนาจของทางฝ่ายกัมพูชาแต่ถามว่าทั้งหมดไหมหม้อข้าวใหญ่เหมือนที่พี่แมวว่าก็คือเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องปิดด่านเนี่ยยังไงทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยซีเรียสแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปที่คำถามพี่ทินว่าแล้วอย่างนี้รัฐบาลเนี่ยจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การปราบปรามจริงๆเนี่ยผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับการที่จะอภิปรายแถลงนโยบายเอามาพูดก่อนก็ได้นะมีบางส่วนเตรียมไว้แล้วเอามาเล่าให้ฟังก่อนได้เล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะจะได้เป็นการบ้านเนาะให้กับทางเนี่ยทางคุณอนุทินเลยได้ถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมไปต่อที่ออนไลน์ตอนนี้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติคุณเริ่มพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันขัดจังหวะผมไม่อยากขัดจังหวะนะฮะไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลนะฮะใน YouTube นะฮะส่วน Facebook ของเราไปที่เพจถกไม่เถียงเพจ CS7 HD News นะฮะไปตามกันตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวทั้งสองท่านจะมาพูดคุยนะวิธีการทำคืออย่างไรนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของกัมพูชากับไทยแล้วนะคุณผู้ชมครับยังมีประเด็นเรื่องของการเมืองอีกนะฮะเข้มข้นแล้วนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะมีการเสนอมีการจะมีการคัมแบ็กของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือไม่นั่นคือประเด็นแรกอีกประเด็นหนึ่งประเด็นของคุณทักษิณชินวัตรด้วยความเคารพนะฮะกลายเป็นว่ามีการพูดคุยว่าท่านจะมีโอกาสออกมานอนนอกคุกนอกเรือนจำแล้วใช่หรือไม่ติดตามกันต่อในออนไลน์นะครับสำหรับในทีวีตรงนี้ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณครับเสมาครับขอบคุณครับรวมครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับมันเป็น
การมันเป็นรากฐานปัญหาของเขากลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับท่านพลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรนะครับท่านอดีตเลขาธิการสมช.รวมถึงคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมรายการของผมนะครับผมเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายของทางความคิดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหานะแต่ขออย่างหนึ่งคือถ้าเราใช้คำสุภาพจะเหมาะสมมากซึ่งที่ผ่านมาคำสุภาพทั้งหมดเลยนะครับจะตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณโรมทำไมอย่างงู้นอย่างนี้คุณทินทำไมอย่างงู้นนี้ท่านเสแมวรู้จริงหรือเปล่านู่นเนี่ยได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่พวกบูลลี่หรือเชมมิ่งหรืออะไรพวกนี้ผมพยายามถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดนะครับแต่ที่แน่ๆฮะนอกเหนือจากทางแชทใน YouTube นะที่ตอนนี้ขึ้นสดๆเลยนะครับOpen Chat ของเราฮะ Open Line Open Chat ของเราสามารถที่จะสแกน QR Code เนี่ยฮะแล้วเข้ามาเป็นแฟนดอมของเรานะฮะบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมครับสแกน QR Code ตรงนี้หน้าจอนะเข้ามาเลยนะแล้วตอบคำถามเราจะมีคำถามตอบให้ถูกนะฮะสะกดให้ถูกด้วยนะฮะ คำถามแล้วเข้ามาแล้วซึ่งเราก็จะมีกฎเกณฑ์ของการแชทนะครับซึ่งเราก็เคารพซึ่งกันและกันเราอยากจะให้เกิดการพูดคุยกันจะเห็นไม่ตรงกันก็ได้เลยนะถูกต้องไหมฮะแต่พูดคุยกันด้วยเหตุและผลรับไม่รับอีกเรื่องนึงเสแมอาจจะพูดแบบนึงพี่โรมอาจจะพูดแบบนึงผมอาจจะพูดแบบนึงแต่เราคุยกันได้ไงครับไม่ได้แปลว่าพี่โรมพูดแล้วพี่โรมต้องยัดทุกอย่างเราต้องรับพี่โรมไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่สังคมประชาธิปไตยถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่าพอฟังแล้วอันไหนที่มันมีเหตุมีผลคุณก็ว่ากันไปเอามาผสมกับตรงนู้นตรงนี้ดีข้อคิดตรงนี้ดีข้อคิดตรงนั้นดีเอามาผสมกันเพื่อที่จะช่วยให้สังคมมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นสแกน QR Code เข้ามาและอย่าลืมโหวตกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับเราถามท่านนะฮะคุณอยากให้กอไก่เปิดด่านหรือขอไข่ปิดด่านง่ายๆเปิดหรือปิดนะฮะคุณโหวตเข้ามาหน่อยนะตอนนี้โหวตกันมา 5,000 กว่าโหวตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมีคนบอกว่าสงสารพี่ทินไม่เป็นไรครับผมยังสู้ ยังไปต่อได้เอาแหละผมสรุปอย่างนี้นะปัญหาของกัมพูชาไทยณตอนนี้นะครับคือเปิดหรือปิดด่านเพราะมันกลายเป็นประเด็นถูกต้องไหมครับว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมาเปิดด่านแล้วนะคนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกองทัพบอกเฮ้ยมาเปิดด่านได้ยังไงปัญหามันยังไม่เคลียร์กันเลยอยู่ดีๆจะมาเปิดด่านมันจะเพิ่มกำลังเข้ามาเลย GBC คุยกันดิบดีโอ้โหเซ็นแล้วก็ยืนถ่ายรูปกันนะแต่พอวันรุ่งขึ้นมาโอ้โหจัดเต็มอ่ะจัดเต็มเพิ่มกองกำลังเข้ามาอะไรตกลงจะยังไงกันแน่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเฮ้ยบางคนบอกว่าให้ยอมอดว่ะปิดไม่เหอะไม่ต้องเปิดยอมอดแต่ก็มีบางคนที่บอกเฮ้ยไม่ได้อ่ะเราก็ต้องทำมาหากินเนอะไหมฮะมันก็เลยเป็นเรื่องคาราคาซังก็เลยคุยกันทั้งสองท่านบอกว่าในมุมมองทั้งสองท่านมองยังไงท่านอดีตเลขาสมช.แน่นอนมีประสบการณ์เรื่องของการทหารเรื่องของความมั่นคงนะท่านสส.โรมก็ลงพื้นที่ไปด้วยแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็อาจจะต้องไปคุยกับต่างชาติอีกนะเพื่อที่จะดีเฟนต์ประเทศเรานะพรุ่งนี้จะไปมาเลเซียใช่ไหมใช่ฮะไปประชุมอาเซียนสภาอาเซียนใช้คำนั้นแล้วกันฮะสภาอาเซียนซึ่งจะต้องมีชาวต่างชาติที่เขาสนใจเรื่องไทยกัมพูชาอยู่ณตอนนี้คุณก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะไปบอกความข้อเท็จจริงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นสองท่านเห็นตรงกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสนทนาต่อแล้วนะสองท่านเห็นตรงกันว่าต้องปราบแก๊งคอร์เซนเตอร์เพราะนี่คือเส้นเลือดใหญ่ของฮุนเซนทำไมเขาถึงลุกลี้ลุกลนอยากให้เราเปิดด่านมาก เพราะว่าเขาขาดรายได้นะครับจากแก๊งคอร์เซนเตอร์โทษนะฮะแก๊งคอร์เซนเตอร์มาจากไหนล่ะครับมาจากประเทศไทยข้ามไปแล้วกลับมาหลอกคนไทยกันเองคุณป้าคุณน้าคุณลุงคุณย่าคุณปู่นั่งร้องไห้ในรายการถกไม่ถึงกี่คนน่ะหมดกันกี่ล้านน่ะบางคนนี่คือสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนะไม่มีตังค์เหลืออยู่เลยนะก็แก๊งคอร์เซนเตอร์นี่แหละคนไทยที่มาหลอกกันเองปีนึงเป็นหมื่นล้านนะใช่เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดช่วยประชาชนของเราเองในเวลาเดียวกันต้องตัดเส้นเลือดใหญ่ของฮุนเซนครับเขาเลยอยากจะให้เปิดด่านผมก็เลยถามทั้งสองท่านอ่ะโอเคแล้วเราจะปราบแก๊งคอร์เซนเตอร์เราปราบยังไงล่ะเสแมวบอกกันคนเราไม่ต้องให้ไปข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะอันดับแรกเลยคนของเราเพราะว่าตอนนี้เราต้องกลับมาที่ภูมิคุ้มกันตัวเองก่อนคนไทยไม่ต้องข้ามไปก่อนนะครับมันก็จะมีกฎกติกาที่เราสามารถที่จะสแกนคนของเรานั่นแหละหมายความว่าต่างๆได้คือเราต้องมาจัดการที่ตัวเราเองก่อนใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเนี่ยแน่นอนถ้ามันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันต้องไปจบที่ต้นกำเนิดมันต้องไปจัดการทางนู้นจริงไหมเพราะแต่ตรงนู้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับถ้าเราประเภทว่าดีลกับกัมพูชาโดยตรงพลังไม่พอนะครับก็ต้องพี่ใหญ่บารมีพี่ใหญ่ไม่ว่าทั้งจีนทั้งสหรัฐแล้วก็ประชาคมอาเซียนเพราะว่าไอการถูกหลอกเนี่ยมันก็ลุกลามไปทั้งอาเซียนด้วยเหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ล่ะ
ฉะนั้น2ปัจจัยเราสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง ที่ทุกอย่างเหตุปัจจัยจากเราจัดการ ครับ แล้วจากนั้นพอปัจจัยภายนอก โอเค ตรงนี้แหละเราต้องแสวงแนวร่วมความร่วมมือ ฮะ จากพี่ใหญ่แล้วก็ประชาคมอาเซียน เราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด ใช่ครับถูก ที่ ต้อง จุดเริ่มต้นก่อนนะฮะ ใช่ ไม่ใช่แก้ปัญหาปลายเหตุที่มานั่งอายัดบัญชีนี่นะ นั่นละ อันนี้ปลายเหตุนะ ปลายเหตุเลย เดี๋ยวขอเล่าเรื่องนี้นิดนึงก่อนที่จะไปที่คุณรวมเพราะคุณรวมเขาบอกเขาเตรียม อยากจะ อภิปราย พูดเรื่องนี้มาก จะเตรียมอธิบาย ครับ ถูกต้องไหม ใช่ เดี๋ยวผมจะให้คุณรวมได้อธิบายแน่นอนนะวิธีการอะไรที่คุณ ครั จะ บ อภิปรายนะ แต่ว่าขอนอกเรื่องนิดนึง ได้ ไอการอายัดบัญชีนี่มันสร้างนี่คือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกลายเป็นว่ามันกระทบชิ่งครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนเลยนะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าถูกต้องไหม คุณทินขอต่อนิดเดียวเรื่อง เชิญนะ อายัดบัญชีเนี่ย ฮะ ถามว่าเรื่องอายัดบัญชีนะครับฟังให้จบนะครับ ระงับ ใครที่กำลังจะด่าผม อ่า คนที่ไม่ชอบก็ด่าได้นะครับ อ่า น้อมรับฟังแต่ว่าอยากให้ฟังให้จบ ฮะ ถามว่าอายัดบัญชีเนี่ยมีความจำเป็นไหมผมก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมามันมีการอายัดบัญชีนะ ถูก แต่ว่ามันไม่ได้กวาดแบบนี้ ฮะ ซึ่งปัญหาเรื่องนี้เท่าที่ผมไปได้ข้อมูลมาเนี่ยจากนายตำรวจใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามไปที่ทางตำรวจไซเบอร์ว่าคุณปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คุณเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการรับมือนะครับเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยมาเป็นเวลานาน ผมยกตัวอย่างเช่น มีคดียาเสพติดหนึ่งคดีหนึ่งนะครับเวลาเขาดูเส้นเงินเนี่ยนะครับเขาดูเนี่ยเขาต้องดูกันทั้งหมดนะ ฮะ คือสมมุติว่าคุณมีเงินเข้าออกเนี่ย transaction เนี่ยมันเยอะมาก ถูกไหมฮะในบัญชีม้าเนี่ยมันเยอะมาก เวลาคุณดูเส้นเงินไม่ใช่ว่าคุณดู1เส้นเข้าไปที่1บัญชีแล้วคุณก็บอกว่าคุณอายัดเลย เพราะมันอาจจะเป็นบัญชีค้าขายก็ได้ อ่าฮะ มันอาจจะเป็นบัญชีแบบ เขาไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้เนี่ยเขา ขายไก่ย่างอะ อ่า เขาขายไก่ย่าง ดังนั้นเนี่ยเวลาจะดูว่าเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้บัญชีนั้นเนี่ยมันเป็นบัญชีม้าไหมเป็นบัญชีที่ใช้เพื่อกระทำการผิดกฎหมายไหมมันต้องไปดูเส้นเงินหลายๆเส้นเงิน อ่าฮะ ไม่ใช่ดูแค่เส้นเงินเดียวแล้วคุณก็อายัดเลย มัน ไอ้แบบเนี้ยมันก็จะมีปัญหา มันมีแถว 1 แถว 2 แถว 3 ถูก อะไร ต้อง ว่าไป ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาก็มีเครื่องมืออโอเค ผมก็ทราบมาว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องมือเพียงพอไหมอันนี้คุณก็ต้องตั้งงบมา คุณก็ต้องขอมา แต่ไม่ใช่กวาดกันไปหมดเพราะกวาดกันไปหมดมันก็มีปัญหา ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวประชาชนเขาก็หาเอาได้ว่าคุณอายัดไปก่อนแล้วพอตอนจะไปเปิดเนี่ยต้องมีการจ่ายใต้โต๊ะถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีปัญหาขึ้นมา โอ้โหเป็นกลายเป็น มันจะกลายเป็นเรื่องทุจริต กลายเป็นช่อง ใหม่ ทางให้กับเจ้าหน้าที่รัฐหา แล้วถามว่าวันเนี้ย หกิกับคนเดือดร้อน ตำรวจไซเบอร์เนี่ยมันก็พูดกันมาเยอะ ผมก็วิจารณ์นะผมวิจารณ์เพื่อให้มันเกิดการแก้ไขนะ คือเราก็มีอันนี้อาจจะเป็นการเปิดประเด็นใหม่นะแต่มันคือประเด็นเดียวกัน คือเราก็มีพวกเว็บพนันอะไรเต็มไปหมดเนาะ อ่ะ ซึ่งเว็บพนันหลายๆเว็บเนี่ยเกี่ยวข้องกับกัมพูชานะ อ่ามี มีฐานพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆอยู่ที่กัมพูชานะ อ่า ถามว่าไอ้พวกเนี้ยเปิดกันเต็มไปหมดเนี่ย อ่ะ มันก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายว่าก็มีการรับเงินอะเว็บเท่าไหร่จ่ายกันเป็นรายเดือน ไอ้แบบเนี้ย ชวน สุดท้ายเนี่ยมันก็ปัญหามันก็แก้ไม่ได้มันก็ไม่จบ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันเนี้ยเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการกับบัญชีม้ากับเรื่องแก๊งคอร์เซนเตอร์มาพอสมควร จริงๆเนี่ยมันต้องมีโปรโตคอลที่ชัดเจนว่าจะมีแนวทางในการรับมือยังไง คุณจับแบบกวาดๆเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าประชาชนที่เขาบริสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็โดนไปด้วย แน่นอน มันรู้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าแนวทางที่มันควรจะแก้เนี่ยคือปกติเนี่ยตอนนี้มันพอมีข้อมูลอยู่แล้วว่าฐานข้อมูลทางบัญชีม้าเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ มีความเป็นไปได้อย่างไร อันเนี้ยคุณจะจัดการเลย แล้วมันต้องดำเนินคดีอย่างจริงจัง วันนี้กลายเป็นว่าคนที่ไปเปิดบัญชีม้าเนี่ยเขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีอย่างจริงจังนะฮะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือโอเคมันก็อาจจะมีแนวบรรทัดฐานในเรื่องของศาลที่ยังไม่ชัดเจน มันก็ต้องสร้างความชัดเจน แล้วถ้ามันชัดเจนเมื่อไหร่เริ่มมีคนที่ถูกดำเนินคดีแล้วติดคุกอย่างจริงจังในฐานข้อมูลฐานของการเปิดบัญชีม้าเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันค่อยๆหายไป แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้เวลา แต่อีกส่วนหนึ่งฮะ คือ อีกส่วนหนึ่งที่มันจะต้องดำเนินการเนี่ยคือมันต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอผมพยายามเน้นย้ำว่าตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกแก๊งคอร์เซนเตอร์มันอยู่ที่ไหนทำไมไม่ไปปราบปรามไอ้ตรงที่มันเป็นจุดเริ่มต้น อ้าวถ้าปราบปรามเสร็จปุ๊บบัญชีม้าที่มันอยู่ในมือตำรวจบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยดิ คือมัน เคยเป็นข่าวนะใช่ไหมครับเสแมวที่อยู่ดีๆตำรวจมีเบอร์บัญชีม้าเต็มไปหมดเลยอะ เต็มไปก็นี่ไง แล้วกลายเป็นว่าเป็นคน ที่ ใช้เบอร์บัญชีม้า บอก ใน ก็มัน การ กลายว่ากลายเป็นเหมือนที่ท่านน้องโรมพูดอ่ะพอจุดอ่อนเราที่ตำรวจไซเบอร์ในอดีตนะก็แน่นอนมีตำรวจไซเบอร์เราในอดีตระดับสารวัตรเนี่ยตอนนี้ที่เพ่นหนีไปไหมก็ไปเป็นพี่ใหญ่เลย เป็นโต้โผใหญ่อยู่ไพลินเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือไทยนะ เห็นไหม
เนี่ยมันถึงบอกว่าพี่ถึงบอกเฮ้ยช่วยกลับมาจัดการของตัวเองก่อนฉะนั้นตรงเนี้ยพอคุณเสริมสร้างไอ้ความเข้มแข็งตรงเนี้ย อันนี้บอกท่านอนุทินใช่ไหมฮะ นี่แหละใช่พอมาเสริมสร้างความเข้มแข็งไอ้ตัวพันธกิจที่พี่ว่าตรงนี้แหละไอ้ตัวปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินี่แหละตำรวจเขาจะได้บอกแบบที่น้องโรมว่าไงเฮ้ยกำลังพลคุณพอไหมกำลังพลที่มีประสิทธิภาพถึงไหมเครื่องไม้เครื่องมือขาดอะไรคุณว่ามามันจะได้ชัดแล้วคุณก็จะได้บอกมาชัดเจนว่าถ้าคุณมีอย่างเงี้ยคุณสามารถปฏิบัติภารกิจเนี่ยจะจัดการบัญชีม้าได้ปั๊บจริงไหมแต่ว่าตรงนี้มันต้องชัดไงรัฐบาลมันต้องชัดต้องกล้าทำก่อนดีกว่านั่นแหละต้องกล้าต้องชัดถูกภาษา คำว่าชัดเนี่ยก็คือกล้าทำรู้อยู่แล้วเด็กก็ไปปราบตรงนั้นสิใช่ไหมนั่นคือประเด็นคือผมง่ายๆก๊กอานเนี่ยเงียบไปแล้วนะครับในเรื่องของการขยายผลเงียบไปแล้วแม้กระทั่งฝั่งมันไม่ใช่มีแค่แก๊งคอร์เซนเตอร์มันไม่ได้มีแค่ฝั่งกัมพูชาใช่ไหมก่อนหน้านี้ฝั่งพม่าที่เราลุยกันไปมันก็มีตัวเป้งใช่ไหมหม่องชิดตูทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไปค้างอยู่ที่ทางอัยการว่าตกลงเนี่ยจะออกหมายจับไหมคุยกันไม่รู้เรื่องว่าตกลงอัยการสูงสุดจะว่ายังไงทาง DSI จะว่ายังไงคุยกันไม่รู้เรื่องหาแนวทางกันไม่เจอแล้วถามว่ามันจะปราบกันยังไงคือเวลาเราคุยกันเรื่องของการแก้ปัญหา call center ครับมันต้องทำลายโครงสร้างของขบวนการอาชญากรรมถ้าคุณไม่ทำลายโครงสร้างคุณมาหวังพึ่งแค่การจัดการกับไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันไม่มีทางจบนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันก็ต้องไล่โอเคส่วนไหนที่มันมีปัญหาก็ต้องไล่ถ้าจะบอกว่าส่วนที่ภายในประเทศของเราพวกบัญชีม้าซิมม้ามีปัญหาแล้วซิมม้าเนี่ยใครเป็นบริษัทไหนเป็นคนออกก็ไปไล่ดูผมให้หินเลยมันมีอยู่บริษัทหนึ่งที่มันออกซิมเยอะมากแล้วอัตราส่วนเนี่ยมันมากเป็นพิเศษเนี่ยมันเกิดจากอะไรธนาคารเนี่ยที่สามารถที่พูดง่ายๆมันจะมีอยู่ธนาคารหนึ่งที่เขานิยมไปเปิดเป็นบัญชีม้าเนี่ยเฮ้ยธนาคารนั้นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรออะไรแบบนี้อันนี้คือเราสามารถจัดการได้แต่ไม่ใช่มากวาดคนระดับล่างเพราะไอ้กวาดระดับล่างนี่มันไม่มีทางหมดมันต้องไปแก้ที่มันต้นเหตุถ้าต้นเหตุอยู่ที่ระบบธนาคารคุณปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นถ้าธนาคารบกพร่องคุณต้องเรียกในเรื่องของละเมิดเรียกค่าเสียหายอะไรจากธนาคารถ้าเป็นเรื่องซิมคุณก็ไปว่าที่ในเรื่องของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันปัญหาอยู่ที่อาชญากรรมข้ามชาติมีแก๊งคอร์เซนเตอร์ต่างๆอยู่ในกัมพูชาคุณก็ไปจัดการที่ตรงนั้นเนี่ยผมเมื่อกี้ค้างเอาไว้คุณทินอธิบายที่คุณบอกผมเนี่ย อธิบายคุณจะเปิดที่นี่ที่แรกเปิดที่แรกเลยคุณลมนะรายการฟังเลยอยากเตรียมไว้แล้วมาคุณจะยังไงเอาอย่างง่ายๆก่อนเลยไล่มาตั้งแต่จากเบาไปหาหนักสิ่งที่เราควบคุมได้อินเทอร์เน็ตน้ำมันไฟฟ้าอย่างพวกไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเอาจริงๆตกลงไทยตัดหรือกัมพูชาตัดถ้าไอ้กัมพูชาตัดเนี่ยมันกลับมาต่อใหม่ได้ไหมถ้ากลับมาต่อใหม่ได้อย่างนี้ไทยควรตัดหรือเปล่านี่คือสิ่งแรกที่คุณอนุทินถ้าเป็นตามข่าวคือคุณอนุทินอาจจะไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านในการจัดการนี่คือสิ่งแรกที่สามารถดำเนินการได้ทันทีสิ่งที่สองที่สามารถดำเนินการได้คุณต้องใช้กระทรวงการต่างประเทศให้มันเป็นประโยชน์ทุกวันนี้ก่อนหน้านี้แล้วกันกระทรวงต่างประเทศเนี่ยทำงานช้ามากการไปพูดคุยเจรจาไม่ว่าจะจีนก็ดีอเมริกาก็ดีญี่ปุ่นก็ดีทุกคนมีปัญหาเรื่องแก๊งคอร์เซนเตอร์ทั้งหมดแล้วบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลกับประเทศอย่างกัมพูชานอกจากจีนที่เรารู้อยู่แล้วญี่ปุ่นก็ไปลงทุนในกัมพูชาไม่น้อยนะครับไอ้แบบเนี้ยเราสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะเข้าไปจัดการกับกัมพูชานี่ล่าสุดมีข่าวว่ามีคนเกาหลีใต้เสียชีวิตจากแก๊งคอร์เซนเตอร์ไปชวนประเทศไทยต้องเป็นผู้นำในการปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์คุณไปชวนเกาหลีมาเลยตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยเลยประเทศไทยนั่งหัวโต๊ะพูดคุยเลยว่าเราอยากจะปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยคุณประเทศต่างๆช่วยประเทศไทยยังไงได้บ้างไทยก็โดนคุณก็โดนคุณก็โดนคุณก็โดนมาร่วมมือกันโดนทั้งโลกแล้วประเทศไทยเนี่ยอยู่ในจุดที่สำคัญเพราะเรามีพรมแดนติดกับกัมพูชาถ้าประเทศไทยเอาด้วยในการปราบปรามในเรื่องนี้เนี่ยแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยมันจะลดลงไปได้เยอะอันที่3สนามบินวันนี้แก๊งคอร์เซนเตอร์เริ่มบินจากสนามบินของประเทศไทยเนี่ยไปที่พนมเปญแล้วนั่งรถต่อกลไกยังไงทุกวันนี้คุณทินแกแค่เก็บไบโอเมตริกของเราเนี่ยวันนี้ไลเซนส์ยังหมดอายุอยู่เลยเนี่ยหมดอายุมาตั้งนานแล้วเนี่ยหมดอายุมาไม่ต่อไลเซนส์นะไบโอเมตริกตั้งเป็นปีแล้วนะนี่ผมเดี๋ยวก่อนนะผมเพิ่งรู้ไอ้ไบโอเมตริกที่เก็บที่สนามบินปีแล้วนะหมดแล้วเหรอคุณทินเวลาออกนอกประเทศบอกงี้เลยคุณเนี่ยหรือประชาชนที่ดูอยู่ก็ได้นะขอดูหน้าจอหน่อยดูหน้าจอตม.มันจะขึ้นตัวแดงเลยว่าไลเซนส์เนี่ยมันเต็มแล้วผมใช้ภาษาง่ายๆนะคือมันหมดอายุกับพูดง่ายๆมันไม่สามารถเก็บไบโอเมตริกเพิ่มได้แล้ว
ดังนั้นการเข้าออกเนี่ยนะครับไม่มีการเก็บไบโอเมตริกถามว่ารออะไรกันอยู่ อันนี้พูดจริงใช่ไหม พูดจริงเนี่ยแบบเนี้ยมันต้องรีบจัดการหรือเปล่าเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลนะครับในเรื่องของอัตลักษณ์เนี่ยบุคคลเวลามันมีปัญหาอาชญากรรมมันจะได้พิสูจน์ได้ ทุกวันนี้เนี่ยเราเก็บเป็นภาพถ่าย เวลาบอกว่าเก็บเป็นภาพถ่ายเนี่ยเหมือนกับคุณทินถ่ายภาพอะใน iPhone อันนี้เราเก็บแบบนี้ แต่ถามว่าการพิสูจน์เพื่อยืนยันตัวตนน่ะว่าไอ้ลายนิ้วมือนี้มันเป็นของคนนี้เนี่ยระบบนี้เนี่ยมันเต็ม มันเป็นแบบนี้นี่คือปัญหาที่มันมีอยู่ ผมบอกได้เลยว่า เราไม่ได้เก็บข้อมูลไบโอเมตริกเนี่ยของนักท่องเที่ยวที่เข้าผ่านประเทศไทยเนี่ยและอาจจะรวมถึงไม่แน่ใจว่าอาจจะรวมถึงคนไทยบางส่วนด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่น้อยกว่า17 ล้านคนเป็นแบบนั้นนี่คือสภาพที่มันเป็นอยู่ดังนั้นเนี่ยผมกำลังบอกว่าถ้าเราจะแก้เนี่ยเราต้องแก้เนี่ยมีงานที่จะต้องจัดการICC อย่าเพิ่งชะงักกับเรื่อง ไบโอเมตริกนะฮะแม้กระทั่ง ICC นะครับศาล ICC เนี่ยเฮ้ยคุณต้องเร่งแล้วในการที่จะเปิดปฏิบัติการศาลอาญาระหว่างประเทศอย่างน้อยเนี่ยมันต้องประกาศไหมบอกกับกัมพูชาว่าถ้าคุณไม่ปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์โดยเป็นปฏิบัติการร่วมนะยื่นคำขาดปฏิบัติการร่วมระหว่างไทยกัมพูชาไม่ใช่แบบทำที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยจับระดับหัวได้เลยจับได้เต็มที่นะก็เป็นแมเนเจอร์ตัวเล็กๆจับได้เต็มที่ก็คือไปจับคนไทยที่ถูกหลอกไปอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อไปเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์แต่ไอ้บรรดาจีนเทาบรรดากัมพูชาเทาไม่มีใครต้องรับผิดชอบไอ้แบบนี้ไม่เอามันต้องเปิดปฏิบัติการร่วมดังนั้นเนี่ยถ้ากัมพูชายังทำแบบเดิมประเทศไทยเนี่ยเราต้องเปิดปฏิบัติการในการยื่น ICC เพื่อลากกัมพูชาเนี่ยขึ้น ICC ส่วนสุดท้ายที่สามารถทำได้ขยายผลเนี่ยออกยาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเนี่ยก๊กอานที่เป็นสวใช่ไหมลียงพัฒน์อย่างเงี้ยหรือคนอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องซึ่งเป็นฐานอำนาจของผู้มีอำนาจในพนมเปญเนี่ยเราต้องดูนะว่ามีทรัพย์สินในประเทศไทยไหมมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องไหมขยายให้มันชัดเจนตอนนี้ก๊กอานเงียบไปแล้วนะครับหมายความว่ายังไงเขาไม่กล้าขยายหรือเปล่าเพราะกลัวขยาย ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเกี่ยวข้องกับคนไทย โดนขยายที่นู่นขยายในไทยที่คุณทิน แต่พอไปขยายที่กัมพูชาไปโดนคนไทยที่กัมพูชาหรือเปล่าที่คุณทินพูดมามีประเด็นเพราะว่ามันก็มีบรรดาบิ๊กเนมของคนไทยไปลงทุนอยู่ในกัมพูชาเยอะแล้วเผลอๆก็ไม่ใช่ธุรกิจสีขาวเท่าไหร่หรอกอาจจะเทาหรือไม่ก็ดำด้วยมันก็มีผมยังตะลึงกับไบโอเมตริกอยู่นี่นะใช่คือนี่ไงพี่บอกอ่ะมันเรื่องจริงเลยเป็นปีแล้วซึ่งที่พี่บอกไงถ้าเราสร้างเสริมความเข้มแข็งตรงนี้ไอ้พันธกิจข้อ3เนี่ยมันจะได้คำตอบแบบที่น้องโรมว่าเพราะมันจะรู้ว่ามีข้อจำกัดเพราะไอ้ภัยคุกคามที่เราจะต้องเผชิญณปัจจุบันและอนาคตนะชัดๆเลยที่เป็นความมั่นคงใหม่เนี่ยนะมันคืออาชญากรรมข้ามชาตินะครับกับการโยกย้ายถิ่นฐานถ้าไม่มีไอ้ไบโอเมตริกเนี่ยแหละเรียบร้อยใช่นี่คือพื้นฐานเลยประตูเราเนี่ยการสู้รบแรงงานเถื่อนแล้วมันจะไปยังไงล่ะฉะนั้นหัวใจมันอยู่ตรงนี้ไงพี่ถึงบอกเฮ้ยตำรวจไซเบอร์คุณบอกมาชัดๆกำลังพลคุณอ่ะมันพอไหมไม่พอนะถ้าคำว่าพอในที่นี้เนี่ยต้องมือถึงด้วยนะแต่ว่ามีเพียงพอแล้วก็มีขีดความสามารถเอาละถือโอเคแล้วตอนนี้ก็กลับมาเครื่องมือมันก็จะไล่ไปอย่างเงี้ยแต่รัฐบาลมันต้องชัดไงที่พี่บอกนโยบายคุณต้องชัดรับรองได้แล้วมันจัดความเร่งด่วนอันนี้ถูกเลยเพราะพี่ยังยืนยันภัยคุกคามเนี่ยอาชญากรรมข้ามชาติการโยกย้ายถิ่นฐานมันซ้อนอะไรทุกอย่างกันอยู่ฉะนั้นไอ้ไบโอเมตริกเนี่ยมันสำคัญมากมันก็ได้รู้เลยว่าเอ้ยมันเต็มอยู่เหรอแล้วจะเพิ่มยังไงต้องใช้งบยังไงแล้วจะต่อเนื่องกันอย่างไรไม่ได้เรื่องยากนะไม่ใช่เรื่องยากนะก็แบบตอนนี้เหมือนที่ตำรวจเนี่ยพอทางฝ่ายนู้นอาชญากรรมข้ามชาติมีข้อมูลให้ไปเลยที่บอกให้กับฝ่ายกัมพูชาไปเรื่องสแกมเมอร์ก็มันมีอยู่แล้วไงแต่ตรงนี้ไงที่ถึงทุกคนถึงงงมันมีอยู่แล้วมันยังไงวะแล้วไอ้ปัญหาก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่แสดงว่าคุณก็จัดความเร่งด่วนไม่ได้แต่นี่จัดความเร่งด่วนไม่ได้เขาเป็นหน่วยปฏิบัติจริงไหมน้องโรมรัฐบาลต้องชัดไงถ้านโยบายความมั่นคงเฉพาะของคุณเนี่ยเร่งด่วนเนี่ยโป๊ะเรื่องนี้นะอันนี้ง่ายเลยมันก็เหมือนสหรัฐอ่ะถ้านโยบายของประธานาธิบดีชัดปั๊กคำสั่งออเดอร์ของประธานาธิบดีมาตุ้มงบประมาณไล่ตามเลยเช่นเดียวกันทุกอย่างก็จะตามดังนั้นรัฐบาลนี้สิ่งที่จะต้องประกาศคือนโยบายความมั่นคงเฉพาะเร่งด่วนก็คือเรื่องนี้ล่ะอย่างนี้นะฮะพอดีมีคุณผู้ชมที่เข้ามาอยู่ในไลน์ Open Chat ของเรานะครับแล้วก็
ส่งข้อความมาน่าสนใจเดี๋ยว ครั ผ บ มจะลองอ่านนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น QR code Line Open Chat หน่อยได้ไหมให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะฮะเรามี Line Open Chat ก็สามารถที่จะสแกน QR code มาพูดคุยกันนะครับท่านนี้นะฮะก็ใช้นามแฝงว่า AAA นะฮะเขียนว่าเรื่องบัญชีม้าพูดง่ายนะท่านสสพูดเรียกคะแนนเชียวนะมันไม่ใช่เวลาไบโอเมตริกเก็บได้ตลอดนะเพราะไทยมี Data มากพอที่จะเก็บจ้าแล้วแท็กทีมถกไม่เถียงความหมายคือผมไม่แน่ใจความหมายเขากำลังจะบอกว่าเหมือนมันเก็บได้เพราะเรามี Data หมายถึงว่ามีพื้นที่มากพอในการเก็บ Data ของไบโอเมตริกอันนี้ที่ท่านนี้แย้งมาผมไม่แน่ใจว่าทำงานในหน่วยงานไหนหรือยังไงหรือเปล่าถึงได้มีข้อมูลนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่า ไม่ยังยืนยันอยู่ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเป็นคนรับผิดชอบอยู่อะ ก็คือไม่สามารถเก็บเพิ่มได้มัน ถูกต้อง มันเต็มแล้ว มันมี ผมเห็นด้วยตาผมเอง ใช่ ผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศไม่นานเนี่ย อ๋อเหรอ แล้วพอดีเห็นเป็นโต๊ะของตมแล้วมันไม่มีคนนั่งอยู่เอ้ยลองชำเลืองดูดิมันก็ขึ้นตัวแดง ไบโอเมตริกลายเส้นมันเต็มอะ ใช่ อันนี้ แล้ว ผม ระ เห็ บ น บเนี่ย ตาผมเองเลย ระบบ นี่พอดีท่านเส ระบบ นา เนี่ พู ย ดเลยผมเลยยิ่ง ระบบ แบบไม่อ เนี่ อย กว่า นะมันทำ ไม่ได้ ให้ คุ เกิ ย ด กันมาก่อนนะ มันทำให้เกิดปัญหากับตำรวจผู้ใหญ่ด้วยนะ จริงไหมโรม เออ ไอ้เรื่องเนี้ย ใช่ เอาไปไล่ดูเถอะเบื้องหลังเนี่ยเห็นไหมมันกลับมาวนที่ตัวเราเองอะแต่ถ้ารัฐบาลชัดส่งคนมากำกับดูแลชัดพี่ถึงบอกอะการกำกับดูแลไม่ยากหรอก ให้พี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วมมากๆเลย คุณทินอย่าเพิ่งอึ้งนาน เมื่อกี้เนี่ย ก็มี เพิ่ง คุณ อึ้งนาน ครูแอนนี่เนี่ย ครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยไบโอเมตริกก็เสนอไปเป็นปีแล้วก็ยังไม่ดำเนินการ คือจริง ๆ ตอนเอาจริง ๆ เรื่องไบโอเมตริกมันซับซ้อนเนาะมัน ใช่ มัน ต้ มี ยบ เรื่อง ซับซ้อน มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวมันมีเรื่องของใครจะได้อะไรตรงเนี้ยแต่สุดท้ายเนี่ย ทำไมผมไม่สะพายเลยพอบอกว่ามีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยทำไมผมรู้สึกไม่สะพายเลยกับคำพูดเนี้ย ครับ สุดท้ายยังไงฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าผลประโยชน์จะไปตกที่ใครเนี่ย อ่า แต่ไอ้ด้วยความล่าช้าของเรื่องไบโอเมตริกที่มันไม่มีความชัดเจนเนี่ยมันทำให้ผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อประชาชนทั้งหมดเพราะมันหมายความว่าเกราะชั้นแรกสุดอะในการที่เราจะเก็บฐานข้อมูลเนี่ยมันมีปัญหา แล้วเมื่อมันมีปัญหามันทำให้เวลาที่เรามีปัญหาอาชญากรรมอะเราจะไม่สามารถแก้ได้ มันถึงมีข่าวไงครับคุณทินว่าไอ้พวกตัวเอทั้งหลายที่เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยเวลาเขาไปหาเงินเขาก็ไปกบดานอยู่กัมพูชาไปกบดานอยู่เมียนมาแต่เวลาเขาได้เงินมาแล้วเนี่ยแล้วเขาจะใช้เงินเนี่ยเขาจะมาใช้ที่ประเทศไทยนะครับเขาก็มามีอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยผ่านนอมินีต่างๆเขาก็จะเอาเงินเหล่านี้มาใช้อย่างสนุกสนานในประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความบันเทิงมันเป็นประเทศที่มาเที่ยวแล้วสนุกเขาก็จะเอาหอบเงินเหล่านี้มาใช้ในประเทศไทยทั้งนั้นแหละดังนั้นเนี่ยตำรวจก็จะไม่มีความสามารถในการที่จะไปจับพวกนี้ได้เพราะส่วนหนึ่งก็คือคุณจะไปเอาข้อมูลจากไหนมาจับอ่ะก็ในเมื่อแค่ชั้นแรกสุดไบโอเมตริกคุณยังไม่มีเลย แล้วบางทีก็เจ็บช้ำเหมือนกันนะเงินบางส่วนมันก็มาจากเงินพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยกัน อันนั้น100%ไม่ใช่มาจากไหนคือ100%นึกออกไหม นั่นแหละ คือคุณป้าคุณลุงคุณน้าที่อาจจะโดนไป 5,000 โดนไป 3,000 โดนไป 200,000 โดนไป1 ล้านโดนไป3 ล้าน เงินเหล่านี้แหละครับ มาปนเปื้อคนพวกเนี้ยแล้วกลับมาแล้วมาใช้ในประเทศเรา มันก็คือเงินของพวกคนไทยทั้งหมดเนี่ยที่โดนหลอกไปอ่ะแล้ว คุณทินเดี๋ยวผมมีอีกนะเดี๋ยวอยากจะต่อเรื่องรั้ว นี่คืออภิปรายจบยัง เรื่องรั้วเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องที่ว่าจะต้องเพิ่มในเรื่องของอาจจะเรียกว่าความสามารถในเชิงความปลอดภัยของประเทศอ่ะคือผมบอกคอนเซปต์อย่างนี้ถ้าชายแดนปลอดภัยเนี่ยประชาชนที่เหลือของประเทศปลอดภัย โอเค แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์เยอะว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำให้ชายแดนปลอดภัยเนี่ยต้องสร้างรั้วผมถามคุณทินอย่างนี้ได้ไหม ว่า ที่บ้านมีรั้วไหม มี กล้องวงจรปิดไหม มี ทำไมไม่มีแค่รั้ว ทำไมไม่มีแค่รั้วมันก็มีรั้วมันก็ป้องกันได้แล้วนี่โจรมันก็ไม่ปีนรั้วไม่เป็นหรอก เวลาผมมามันก็ปีนอยู่ดีแหละ ถูกไหม ถ้านจะปีนอ่ะ ผมกำลังจะบอกว่าอะไร วันนี้ถ้าเราไปดูตามแนวชายแดนเนี่ยคนจำนวนมากที่วิพากษ์วิจารณ์ทั้งผมแล้วก็เรื่องรั้วเนี่ยเขาไม่เข้าใจ คือผมกำลังจะบอกว่าตามแนวชายแดนปัจจุบันเนี่ยมันมีบางจุดผมยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่สระแก้วเนี่ยที่ข้ามไปปอยเปรตเนี่ยบางจุดมีรั้ว ครับ แล้วรู้ไหมว่าจุดที่มีรั้วตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่แก๊งคอร์เซนเตอร์ใช้ในการผ่าน ใช่ แปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไรก็แปลว่าแสดงว่ารั้วเนี่ยมันไม่ได้กันได้100% โอเค
เนาะมันอาจจะเพิ่มความลำบาก รั้วสูงชัดเจนเลย มันอาจจะ เดี๋ยวให้ท่านเนาะ พูด แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะทำให้ชายแดนมันปลอดภัยจริงๆเนี่ย อันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่คุณอนุทินแล้วมันอาจจะเป็นโจทย์ของรัฐบาลหน้าด้วย ก็คือยาวๆอ่ะ คุณต้องมีเทคโนโลยี คุณต้องมีกล้อง คุณต้องมีอุปกรณ์ที่มันทันสมัยในการที่จะมั่นใจว่าต่อไปนี้สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านชายแดนเนี่ยมันจะต้องถูกเก็บข้อมูลและรู้ได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการบกพร่อง เช่น เจ้าหน้าที่ไปรับสวยเฮ้ยทำไมคุณปล่อยให้มันมีการข้ามผ่านไปผ่านมาได้คุณรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เป็นจุดผ่านแล้วคุณยังปล่อยให้มันมีการผ่านแสดงว่าคุณรับสวย คุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ คุณก็เล่นงานเจ้าหน้าที่นี้ได้ขณะเดียวกันถ้ามันมีการแอบลักข้ามเนี่ยเรารู้ใช่ไหมล่ะว่ามันมีแอบลักข้ามเนี่ยเราก็สั่งการตั้งแต่ส่วนกลางเนี่ยไปในพื้นที่บอกให้มึงจัดการเลยเนี่ยคือวิธีการในการจัดการมันเหมือนกับคุณทินมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านมี motion detector พอมันมีคนแอบลักลอบเข้ามาปุ๊บมันขึ้นเตือนผ่านมือถือรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีการแอบลักลอบนะคุณทินก็สามารถที่จะบอกเฮ้ยอาจจะโทรไปหาเพื่อนบ้านอาจจะโทรไปหาคนในบ้านเฮ้ยเองต้องรีบจัดการหรือถ้าเกิดไม่มีใครอยู่บ้านเลยก็อาจจะโทรหาตำรวจอันนี้คือกระบวนการในการทำงานคิดสิคิดใช้สมองให้มากกว่านี้อันนี้คือผมเห็นคล้ายๆกันกับคุณรวมเพราะว่าอย่างต่างชาติอเมริกาที่เขามีแบบเม็กซิโกกำแพงเนี่ยแล้วเรามีภาพบางส่วนไม่รู้ในคลังภาพหาได้ไหมแฟมครับที่เป็นภาพกำแพงเม็กซิโกไม่รู้หาได้หรือเปล่าไม่เป็นไรไม่ได้กดดันนะไม่ได้กดดันถ้าหาได้เราเคยโชว์แล้วเพราะมันนานมาแล้วถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จะเห็นความอลังการของกำแพงและเทคโนโลยีนะครับท่านเสแมวโอ้โหกล้องเกิ้งคือแบบเต็มไปหมดแล้วกลางคืนเขามีลาดตระเวนแบบเฮลิคอปเตอร์แล้วใช้ไอ้เทอร์โมปัจจุบันเนี่ยพอมันมีโดรนตรวจการมันช่วยไปเยอะแล้วกับ CCTV ที่มีประสิทธิภาพแบบว่ามันมีประสิทธิภาพมากฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีช่วยส่วนกำลังการปฏิบัติเนี่ยเขาใช้การเคลื่อนที่เร็วเท่านั้นเองละเพราะว่าไอ้อุปกรณ์มันจะแจ้งเตือนมาไอ้ฝ่ายปฏิบัติก็แบบที่ทีมว่าก็ฮอมาเราอาจจะต้องนั้นเองเราอาจจะต้องถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมจริงๆก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยแล้วทำให้จริงๆแล้วไม่สิ้นเปลืองแพงนะเพราะเทคโนโลยีปัจจุบันเหล่านี้ประสิทธิภาพสูงและราคาไม่สูงแล้วมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปมันไม่ได้ว่าใช้ปั๊บไอ้กล้องนี้ต้องใช้กันไปทั้งปีทั้งชาติไม่ใช่หรอกบางทีเราใช้ 3-4 เดือนเราก็เปลี่ยนราคาไม่ได้สูงนะแต่ว่าประสิทธิภาพมันสูงเสียแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ต้องมาถึงจุดนี้แล้วต้องมาถึงเลยไม่ใช่มาถึงไหมต้องมาถึงอยากให้เพิ่มเติมข้อมูลเพื่อเข้าใจให้มันรอบด้านคือปัญหากัมพูชาเนี่ยมันต้องใช้ข้อมูลแล้วก็วิธีการที่มันจริงจังเนาะแล้วก็อาจจะเอาประสบการณ์จากที่อื่นมาใช้ไม่ใช่ใช้อารมณ์อย่างเดียวนี่ผมลองยกตัวอย่างรั้วลองดูนี่รั้วอเมริกากับเม็กซิโกนะนี่เขาทำกันอย่างเงี้ยแต่ขนาดเขามีแบบนี้นะเขายังมีสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาเต็มไปหมดนะแค่บางจุดนะจริงๆมันยาวเป็นพันกิโลเลยนะครับระหว่างอเมริกากับเนี่ยนี่คือเป็นบางจุดให้เห็นเฉยๆนี่คือภาพที่เรามีลิขสิทธิ์เนาะเพราะฉะนั้นเปิดได้แค่นี้เองนะเราเห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้2 ชั้นโอเคต่อทีนี้ผมต่อนิดเดียวอย่างเคสของไทยกับกัมพูชาเนี่ยเส้นเขตแดนที่เราเคลียร์กันชัดๆแล้วจบแล้วเนี่ยมีไม่เยอะนะฮะใช่แล้วผมถามว่าคุณจะปักรั้วยังไงไอ้ที่ไม่ชัดอันนี้ประเด็นที่1อันนี้ประเด็นที่2คุณบอกว่าเอางี้ไม่ชัดก็ไม่เป็นไรเราปักในฝั่งไทยแล้วกันเราปักไอ้ส่วนที่เราชัวร์ว่าเป็นฝั่งไทยคำถามของผมก็คือว่าแล้วไอ้ส่วนที่ไม่ชัวร์ที่มันอยู่หลังรั้วไปเนี่ยกัมพูชาเขาจะเคลมว่าเป็นของกัมพูชาเคลมแต่ถ้าเราปักรั้วตรงนั้นเขาก็ต้องเคลมข้างหลังของเขาสิต่อให้บอกว่าส่วนที่เป็นชัดถ้าตรงนั้นเป็นคูคลองอยู่กลางน้ำคุณจะไปปักกลางน้ำไหมหรือคุณจะปักริมตลิ่งถ้าคุณปักริมตลิ่งก็เท่ากับน้ำของเขาเป็นของเขาหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผมไม่ได้ต้านในเรื่องของการมีรั้วแต่ผมกำลังบอกว่าถ้าคุณคิดว่ารั้วคือยาสารพัดยาที่จะรักษาสารพัดโรคเนี่ยคุณคิดผิดคุณต้องอาศัยมากกว่ารั้วคุณอาจจะต้องการเทคโนโลยีไรด้าก็ได้ใช่ไหมทุกวันนี้เราเห็นในรถ EV เนี่ยนะครับที่เป็นเทคโนโลยีไรด้าราคาไม่ได้แพงแล้วนี่มันช่วยสแกนได้นะมันระบุได้ว่าอันนี้คือนกอันนี้คือหมาอันนี้คือคนอันนี้คือรถมันสามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เรามาอยู่ในยุคสมัยที่มันมีเทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยผมอยากให้ไม่ใช่แค่รัฐบาลที่จะถึงนี้เนาะรัฐบาลนี้4 เดือนอาจจะสั้นไปนะครับซึ่งควรจะสั้นนะกำลังจะถามประเด็นนี้เดี๋ยวได้ถามแน่นอนแต่รัฐบาลหน้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องลงทุนกับเรื่องชายแดนให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ทำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาใช้แล้วไม่ได้ใช้แค่เฉพาะฝั่งกัมพูชาใช้ทั่วประเทศวันนี้ยาเสพติดเนี่ยนอกจากมาจากฝั่งเมียนมาเยอะแล้วเนี่ยฝั่งลาวเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆ
เทคโนโลยีเหล่านี้จะแก้ปัญหาสารพัดปัญหาที่เรามีอยู่ตามแนวชายแดน เซแมว ครับ ในมุมของทหาร อดีตเลขาสมช ครับ มันต้องไปอย่างนี้แล้ว ใช่ถูกต้อง พี่ แล้วมัน ถึ จะ งบอกว่า แก้ปัญหาได้ไหม การที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้นคือรัฐบาลแบบที่โรมว่า ฉะนั้นรัฐบาลต้องออกนโยบายความมั่นคง เฉพาะเร่งด่วน ให้มีความชัดเจนนะครับว่าที่จะเสริมสร้างสมรรถนะไอ้สิ่งที่น้องโรมกล่าวไปเนี่ยพอนโยบายตัวนี้มันชัดเจน มันจะไปเกิดยุทธศาสตร์มาตรการ แล้วแผนปฏิบัติการของหน่วยที่เกี่ยวข้องรองรับ และสังคมไทยเนี่ยต้องจำไว้เลยนะไอ้หน่วยปฏิบัติเนี่ยกับหน่วยนโยบายเนี่ยกับหน่วยอำนวยการทางยุทธศาสตร์เนี่ยต้องมอนิเตอร์ใกล้ชิด แล้วจะเกิดผลสำลิดตรงไหนรู้ป่ะ ตรงไหนฮะ การประเมินผลที่ต้องมีภาคประชาชน ภาควิชาการจำไว้เลย ให้มีภาคประชาชนและภาควิชาการ ทุกสมการในเรื่องประเด็นความมั่นคง ต้องมีประชาชนอยู่ในสมการก่อนชัดเจน อันนี้นะครับแล้วไปจบปลายทางที่ผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวมใช่ไหมแต่มันจะเกิดประสิทธิภาพตรงไหนป่ะให้เกิดการประเมินและตรวจสอบได้โดยภาคประชาชน ภาควิชาการ อันนั้น perfect ภาคประชาสังคมรับรองเพอร์เฟกต์แล้วไม่ได้ช้านะ เพราะพี่ยืนยันว่าเรายังยึดหลักในการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองพึ่งพาตนเอง ปัจจุบันเนี้ยคนไทยเราเนี่ยมีฝีไม้ลายมือ เหมือนเรื่องโดรนน่ะพี่ถึงบอกเราก็ต้องมีจริงไหมพอเรามีเนี่ยต้องยอมรับนะ คนไทยผลิตได้เองแล้ว และมีประสิทธิภาพและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้โดรนของเราเนี่ยมันไม่ถึงกับวิเศษแบบที่ไปแบบการยุทธในอิสราเอลหรืออิหร่าน เพราะไอ้นั่นมันต้องบินไกลไอ้ของเรานี่มันตะเข็บชายแดนมันบินใกล้ฉะนั้นเราเนี่ยแล้วเราก็มีความร่วมมืออยู่แล้วฉะนั้นสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมร่วมมือกับศูนย์หน่วยการสร้างอาวุธร่วมมือกับภาควิชาการมหาวิทยาลัยทางวิศวะต่างๆและมีสมาคมต่างๆอยู่แล้ว พี่ยืนยันเลย ไม่ได้เป็นความยุ่งยากเลยแทนที่จะซื้อลำละล้านเนี่ยมันเหลือลำไม่กี่แสนหรอกเพราะว่ามันมีสมรรถนะที่พอต่อการรับมือของเราแล้ว ได้ครับ ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นผมถามต่อนะฮะ ครับ 4 เดือนที่คุณอนุทิน ครับ สัญญากับพรรคประชาชน ครับ ไว้ว่าต้องยุบสภา ครับ แสดงว่านโยบายที่บอกว่าต้องเข้มแข็งออกมาจากรัฐบาลควรจะมาจากรัฐบาลของคุณอนุทินไหม ประกาศทันทีเลยนี่แหละที่พอเป็น แล้ว รั ประ ฐ กาศ บาล ทันที และแถลง ปุ๊บรัฐ น บาล โยบาย ต่อ เลย รัฐบาลต่อมาต้องงับต่อใช่ไหม ถูกต้องเพราะอันนี้มันเป็นนโยบายความมั่นคงเร่งด่วนโดยสภาความมั่นคงนั่นแหละคุณเจ้าของตำนานเจ้าของที่จะต้องวางไว้แนวปั๊บฉะนั้นรัฐบาลเปลี่ยนยังไงเนี่ยฝ่ายประจำมันอยู่นี่ใช่ไหมครับดังนั้นยุทธศาสตร์มันก็จะรองรับ แผนงานมันก็จะรองรับพอมันเปิดหัวแล้วเนี่ยมันบังคับวิถีต้องเดินต่อใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยเทคโนโลยีในการตรวจการอุปกรณ์ตรวจการเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ไอ้ไบโอกราฟีเนี่ยสำคัญมากไอ้ไบโอเมตริกเนี่ยสำคัญมาก แสดงว่าวันแถลงนโยบายของ ครับ คุณอนุทินชาญวิริกูล ครับ นี่คือหนึ่งในหัวข้อที่เส ต้อง แมว มี จับ เล ตาย จับตาอยู่ใช่ไหม ใช่ ว่าเฮ้ย เพราะถ้าคุณมีอันเนี้ย กัมพูชาจะเอา คุณ ยังไง บอกมีนโยบายในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง โอเค อย่างสมบูรณ์แบบต่อการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ต่อการปฏิบัติตามภารกิจ 1 2 3 4 ตรงนี้แหละไอ้กองทัพเองเนี่ยเฮ้ยไอ้เรื่องปฏิบัติการพิเศษก็คือการไปแทรกซึมการตรวจการของคุณเนี่ยเทคโนโลยีว่ายังไงกำลังพอไหมใช่ไหมพอมาจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเฮ้ยตำรวจว่าไงมหาดไทยว่าไงกรมนว่าไงสมชว่าไง โอ้นี่ท้าทายเหมือนกันนะ มันท้า ท้าทาย มันไม่ได้ยาก ท้าทายมันนะ แต่ว่าแต่รัฐบาลมันต้องเด็ดขาดไงพอมันชี้แจงแบบนี้พอออกนโยบายแบบนี้แล้วอธิบายเป็นฉากแบบพี่นะ ประชาชนเข้าใจ พอประชาชนเข้าใจประชาชนจะจ้องแล้วจะจ้องแล้วหมายยัง อย่าว่าแต่ประชาชนจะจ้อง พรรคประชาชนก็จ้อง นะ ฝ่ายค้านก็จ้อง อยู่ กัน แล้ว แต่อย่าลืม อ่า ถ้าสมมติเกิดในรัฐบาลของคุณอนุทินประกาศเสร็จปุ๊บเนี่ย ครับ รัฐบาลต่อไปไม่รู้จะเป็นใครก็แล้ว ครับ แต่เขาต้องมีผลผูกพันในการ ถูกต้อง สนับสนุนต่อไปนะ พอ ไม่ใช่มาถึงเวลาก็มานั่งแก้อีก ใช่ไหมครับเพราะนโยบายตรงนั้นมันจะออกมาปั้งเลย กี่ปี โอเคว าระของมัน งั้นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมฮะ ปิดด่านไปก่อนช่วงนี้ กดดันกัมพูชาไปเรื่อยๆ เดินสาย4พันธกิจไป และให้กัมพูชาสุดท้ายต้องกลับมาหาแล้วบอกเฮ้ยผมพร้อมเจรจา ใช่เพราะพอ ต้อ สิ่ ง ง อย่าง ธุ นั้ ร น กิจ ใช่ไหม เราเข้มแข็งปั๊บเราจะตีแตกเลยเฮ้ยแสดงว่าเราลดขีดความสามารถได้เฮ้ยเราประเมินแล้วว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามเว้ยควบคุมได้เราก็เดินต่อเลย แล้วประ ไม่ เทศ งั้นเราไม่มีจะอะไรเป็นตัวชี้วัดนะไปบอกเขาเฮ้ยเขาบอกว่าไปบอกว่าเขาไม่เป็นภัยคุกคามแล้วอะไรล่ะอะไรเป็นตัวบอกอ่ะถ้า4พันธกิจนี้มันเข้มแข็งมันเป็นตัวบอกไงมันเพิ่มขีดความสามารถฝ่ายเราลดขีดความสามารถฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ประเมินออกว่าเฮ้ยไม่เป็นภัยคุกคามต่อเราแล้ว มันต้องมีตัวชี้วัดตัวนี้ใช่ครับผม คุณผู้ชมครับ มีผลสำรวจของซูเปอร์โพลเอาภาพขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ เรื่องการเปิดปิดด่านนี่แหละครับพบว่า160ของประชาชนที่เข้ามาทำโพลนี่นะฮะมองว่าการเปิดด่านจะทำร้ายจิตใจคนไทยนะฮะแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีคนไทยซูเปอร์โพลนะฮะเพราะยังไม่พร้อมคืนดีหรือให้อภัยในประเด็นทางประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์2ประเทศ ก็คือเอางี้ดีกว่า
ความหมายคือของโพลนี้นะฮะเท่ากับว่าคนที่เข้ามาบอกว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมเปิดเนี่ยก็เท่ากับว่ายอมอดดีกว่ายอมเสียศักดิ์ศรีโดยประมาณนะฮะอันนี้คืออนุมานเอานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาก็ยังเป็นประเด็นสำคัญของประเทศนี้นะฮะแล้วก็ต้องรอดูต่อไปว่าการแถลงนโยบายของคุณอนุทินในครั้งต่อไปเนี่ยจะมีประเด็นนี้ออกมาเข้มข้นขนาดไหนซึ่งคุณรวมก็พร้อมที่จะอภิปรายในประเด็นนี้แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละเรื่องของไทยกัมพูชาผมขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะแต่อยากให้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาก่อนต่อเนื่องนะครับคุณอยากให้เราทำอะไรประเทศไทยทำอะไรคือเปิดด่านหรือปิดด่านโหวตกันเข้ามาหน่อยตอนนี้โหวตเข้ามา 8,500 กว่าโหวตแล้วนะฮะขอสัก10,000 โหวตได้ไหมฮะวันนี้อยากรู้เหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดปิดด่านณตอนนี้นะครับและแน่นอน Line Open Chat ของเรานะครับสแกน QR Code เข้ามาร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับถกไม่เถียงนี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเข้ามาต่อเนื่องซึ่งหลายท่านแสดงความคิดเห็นเข้ามาทางด้านของ YouTube แล้วนะครับคอมเมนต์แล้วใน Facebook ก็มีด้วยนะฮะ Line Open Chat ก็สามารถต่อเนื่องได้นะฮะคุณโบมีอะไรไหมครับโอเคได้ครับอย่างนี้ฮะพอดีได้จากโปรดิวเซอร์ของเรา Line Open Chat เราจะมีคำถามเนาะเวลาคุณสแกนมันก็จะมีคำถามตอบคำถามถูกแล้วจะเข้ามาเป็นแฟนดอมของเราได้นะครับผมชื่อทินโชคกมลกิจครับทินคือทอทหารสระอินอนหนูครับถ้าท่านสะกดผิดไม่เป็นไรครับสแกนเข้ามาใหม่นะครับแล้วตอบคำถามใหม่นะครับผมชื่อทินนี่ฮะนี่เคยอย่างเงี้ยนี่ฮะสะกดตามนี้เลยครับผมถึงว่าแคนดิเดตนายกตอนพรรคก้าวไกลไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะฮะนั่นมันทิมนั่นมันคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ใช่ผมนะครับเอาละเดี๋ยวเราพักเรื่องของไทยกัมพูชาผมขออนุญาตแวะมาที่กรณีของคุณทักษิณนิดนึงนะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเอาละตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อใช่ไหมว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังไม่มีใช่ไหมก็ยังแบบยังไม่มีอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นหนึ่งในชื่อท้ายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับว่าไม่รู้จะทาบทามท่านไหนให้มาดำรงตำแหน่งนะครับแต่ที่แน่ๆนะคุณผู้ชมครับกรณีของคุณทักษิณนะฮะมันมีระเบียบอันนึงนะครับซึ่งถูกทำขึ้นในยุคของคุณทวีสอดส่องนะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็มีการประกาศใช้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเองใช่ไหมคุณโรมกำหนดสถานที่คุมขังไว้กว้างขวางนิดหนึ่งความหมายคือถ้าใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าเงื่อนไขนะคุณโรมใช่ไหมเสมาเข้าเงื่อนไขก็สามารถที่จะไปอยู่ในสถานที่อยู่อาศัยเขียนแค่นี้นะสถานที่อยู่อาศัยซึ่งไม่ได้ระบุชัดเจนหมายถึงที่ไหนยังไงนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งอพาร์ตเมนต์โรงแรมคอนโดที่พักตากอากาศหรือแม้แต่บ้านถูกต้องไหมฮะก็เลยงงอยู่ว่าถ้ามันกว้างๆขนาดเนี้ยมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าซึ่งสถานที่คุมขังต้องมีกล้องวงจรปิดอย่างน้อย1ตัวและออนไลน์ตลอดเวลานะครับคำถามผมไม่แน่ใจว่า2ท่านจะพอจะตอบได้หรือเปล่านะว่าโอกาสที่คุณทักษิณจะออกมาคุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบนี้มีมากน้อยแค่ไหนยังไงครับแล้วมันจะมีผลยังไงกับการบริบทการเมืองสถานการณ์ตอนตรงนี้พี่เชื่อว่าไอ้กฎกติกาตัวนี้มันไม่เอื้อแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเราก็เห็นข่าวสารกับปปชเริ่มขยับมีการมาติงในระเบียบนี้แล้วพอปปชมาตั้งข้อสังเกตปั้งเนี่ยพี่เชื่อว่าฝ่ายข้าราชการประจำของราชทัณฑ์เนี่ยต้องมาตั้งการ์ดใหม่แล้วเพราะว่าไอ้คดีความเรื่องชั้น14เนี่ยโดนเข้าไปตั้ง10กว่าคนเนี่ยถ้าจะมีต่อยอดอีกฉะนั้นถ้าประเด็นนี้มาเนี่ยพี่เชื่อว่าสุดท้ายไอ้กฎกติกาเนี่ยจะมีปัญหาจะถูกทบทวนแล้วก็เลยกายยังติดชะงักอยู่เพราะว่ามันไม่รู้มีใครจะกล้ามาเป็นกองหน้าแล้วล่ะไม่มีแล้วแต่ที่ผ่านมาก็มีคนมาเป็นกองหน้าตอนนั้นมันมีไงพอสุดท้ายมันประสบชะตากรรมแบบรันทดจริงไหมฉะนั้นณตรงนี้แล้วพอปปชเข้ามาเปิดหัวอย่างนี้แล้วใครจะไปต่อล่ะดังนั้นมันก็ต้องมาคิดหนักถ้าจะออกกฎกติกายังไงไม่ง่ายหรอกสุดท้ายเสียเวลาอีกยาวนานใช่ครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคงอยู่ในเรือนจำครบปีอย่างนี้ก็ต้องตามคำสั่งของตามคำสั่งของศาลฎีกานักการเมืองก็ต้องว่าไปตามนั้นซึ่งก็ไม่รู้นะเพราะในคำสั่งคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยก็มีประเด็นอีกว่าดีไม่ดีเกิดประเด็นใหม่คดีอาญามาต่อเนื่องเข้าไปอีกก็เลยเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมที่เราฟังดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วจริงๆเนี่ยคน12คนที่ถูกล้อจ่ออยู่เนี่ยเห็นก็บอกจากคำวินิจฉัยคำสั่งของศาลเนี่ยมันจะกลายมีเพิ่มไปอีกจากไอ้12อีก
12 นี่คือรวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นั่นแหละครับ ผบ นั่น เรื แห อน ละครับ จำพิเศษกรุงเทพแพทย์ ใช่ ใหญ่ ครับ โรงพยาบาลตำรวจ นั่นแหละ นะ ครับ ซึ่งปปชกำลังตรวจสอบ ใช่ 12 ท่านนี้นะ ใช่เพราะตรง เบื้องต้นก่อนนะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย เพราะจากคำสั่งคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันเป็น ตรงไปตรงมาเลย มันเห็นทิศทางอ่ะมันเอามาผนวกเพื่อเดินคดีต่อได้เลยจริงไหมและศาลตั้งต้นคือท่านตำรวจผู้ใหญ่สองท่านนะแพทย์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมจากมติแพทยสภา แล้วตรงนี้พอคำวินิจฉัยคำสั่งออกมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งสอบข้อเท็จจริง ซึ่งไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่ามันมาจากข้อเท็จจริงของคำสั่งคำวินิจฉัยศาลจริงไหมมันก็จะไปสู่เรื่องวินัย จากวินัยไม่พอโดน2 เร่งทั้งวินัยทั้งอาญาคู่ขนานอีก น่าจะเหนื่อย เพราะของปปชเนี่ยมันจบด้วยอาญาจริงไหม ฮะ ที่จะต้องไหลไปใช่ครับ คุณรวมไม่แน่ใจว่าคุณรวมพอจะแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ครับ คือก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า คือตอนที่เราเห็นประกาศฉบับนี้เราก็คงเดาได้ไม่ยากว่ามันก็คงมีความพยายามแหละที่อาจจะใช้ประกาศฉบับนี้เนี่ยในการที่อาจจะเป็นประโยชน์นะครับต่อคุณทักษิณ ครับ แต่ถ้าเรามองกันตามความเป็นจริงเนี่ยทั้งการทักท้วงของปปชทั้งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงเมื่อเราอ่านในส่วนของคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับผมว่ามันไปต่อยากจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ไปต่อยากธรรมดานะครับเผลอๆมีคดีความเพิ่มขึ้นอีกคุณทักษิณเองนะครับผมไม่ได้พูดแค่เฉพาะเจ้าหน้าที่เนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวอีกกระทงหนึ่งเนาะแต่ว่าเอาเฉพาะในส่วนของคุณทักษิณเนี่ยเท่าที่ผมนั่งคิดเร็วๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อหาในลักษณะของการสนับสนุนให้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบถ้าเราดูคำพิพากษาของศาลเนี่ยมันฟังดูเป็นแบบนั้นหรือแม้กระทั่งการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายที่อาจจะโดนดังนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยผมว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฝั่งเจ้าหน้าที่เองนะครับคำถามคือตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการชั้น 14เนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะไม่ได้เฉพาะจำนวนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเอาผมเอาง่ายๆโรงพยาบาลตำรวจผบ.ตำรวจไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอผบ.ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดกฎหมายเลยเหรอทั้งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงในเรื่องนี้เนี่ยผมว่าแม้กระทั่งผบ.ตรเนี่ยเผลอๆอาจจะซวยไปด้วยแม้กระทั่งคุณทวีสอดส่องก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมในเวลานั้นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าตอนขาเข้าเนี่ยที่คุณทักษิณเข้าไปแล้วไปอยู่สักประมาณ10 กว่าชั่วโมงแล้วก็ได้ออกมาเนี่ยแล้วไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยุคสมัยของคุณทวีแต่ถามว่าในช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวของคุณทวีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นานมากๆเนี่ยไม่มีการดำเนินการอะไรเพื่อทำให้มันไม่เกิดการละเมิดกฎหมายเลยเนี่ยคุณทวีจะไม่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายใดๆเลยหรือผมคิดว่าคงเป็นเรื่องประหลาดดังนั้นเนี่ยตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการเรื่องชั้น 14เนี่ยเผลอๆจะโดนกันกี่คนผมเลยค่อนข้างประเมินนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่น่าจะกล้าที่จะอาศัยระเบียบใดๆนะครับที่จะอาจจะเรียกว่าช่วยคุณทักษิณด้วยซ้ำไปนะครับนี่ยังไม่นับว่าในความเป็นจริงนะครับไอ้ตัวระเบียบเนี้ยที่ออกมาเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยมันยังไม่เคยมีใครได้ประโยชน์เลยแล้วอยู่ๆนะครับทางคุณทักษิณจะมาได้ก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าทางราชทัณฑ์จะกล้าทำแบบนั้นนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เกิดคำถามที่ตามมาว่าตกลงเนี่ยคุณจะใช้ระเบียบนี้กับประชาชนทั่วไปจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่ต้องการช่วยคุณทักษิณนะครับอันนี้มันก็อาจจะกลายเป็นประเด็นที่มันนำไปสู่การถกเถียงกันต่อไปดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้คุณทักษิณเดินไม่ง่ายนะครับอาจจะมีความพยายามในการโยนหินถามทางอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าด้วยหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไม่ง่ายจริงๆนะครับในการที่คุณทักษิณจะอยู่ๆได้รับการปล่อยตัวแล้วก็อาจจะเรียกว่าไปจำคุกนอกสถานที่อาจจะเป็นที่บ้านหรือคอนโดเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแต่ระเบียบในลักษณะแบบนี้ออกมาก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์กับประชาชนเป็นหลักก่อนถูกต้องไหมครับไม่ได้เจาะจงว่าต้องให้เพื่อใครบกใครความเสมอภาคใช่นั่นคืออย่างนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าได้ใช้กฎระเบียบนี้กับใครแล้วคือเท่าที่ผมเช็คเนี่ยยังไม่ได้มีใครได้เลยนะฮะยังไม่มีใครได้เลยดังนั้นเนี่ยอยู่ๆถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ๆคุณทักษิณได้เป็นคนแรกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดคำถามว่าตกลงระเบียบนี้มันเกิดมาอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขไงโอ้ไม่มีใครเข้าเงื่อนไขเลยยกเว้นคุณทักษิณผมไม่ทราบผมว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยผมเชื่อว่าสังคมจะไม่เชื่อแล้วมันก็จะทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมอีกรอบหนึ่งส่วน
สังคมจะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่คุณโรมคิดว่าสังคมน่าจะไม่ ผมประเมิ เชื่อน ประเมินว่าน่าจะไม่เชื่อ แต่ประเด็นนี้ฮะสังคมเชื่อหรือไม่ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมมาฟังผมกันนิดนึงในประเด็นนี้เสแมวด้วยกับคุณโรมด้วยนะครับคุณเซนโพสต์เมื่อ1 ชั่วโมงก่อน ครับ มาดูนะว่าเขาโพสต์ว่าอะไร แล้วเราแปลแล้วนะ เราใช้เครื่องมือในการแปลโพสต์มาเขียนอย่างนี้นะครับคุณเซนบอกว่าผมเพิ่งเห็นข่าวที่ระบุว่าท่านทักษิณมีทรัพย์สินอยู่ในกัมพูชาและทางการกัมพูชากำลังเตรียมอายัดทรัพย์สินเหล่านั้นแม้ว่าผมกับท่านทักษิณจะเคยมีปัญหากันแต่ผมก็ต้องรับผิดชอบในการรักษาความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรีของท่านทักษิณเอาไว้ทั้งท่านทักษิณและท่านยิ่งลักษณ์ไม่มีทรัพย์สินหรือธุรกิจใดๆในกัมพูชาเลยเมื่อท่านทักษิณหรือท่านยิ่งลักษณ์มาเยือนกัมพูชาพวกเขาก็ใช้รถของผมเสมอซึ่งเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่าท่านทักษิณไม่มีทรัพย์สินใดๆในกัมพูชาทั้งสิ้นผมขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าท่านทักษิณกับผมไม่เคยหารือเรื่องการทำธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือครอบครัวเลยหากข้อมูลนี้มาจากกัมพูชาผมขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวในทันทีเพราะชาติของเราต้องรักษาศักดิ์ศรีไว้และไม่ควรโกหกปั้นเรื่องหรือสร้างเรื่องเท็จที่บิดเบือนความจริงหากเรื่องนี้มาจากประเทศไทยก็ขอให้เป็นหน้าที่ของทางการไทยจัดการไปนี่คือคำแปลสรุปง่ายๆฮุนเซนออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรมีทรัพย์สินในกัมพูชาโดยยืนยันว่าข่าวนี้เป็นเรื่องไม่จริงและไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องธุรกิจระหว่างกันคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ เอาแค่นี้เชื่อหรือไม่คนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ครับถ้าคุณเชื่อสมเด็จฮุนเซนว่าสมเด็จฮุนเซนพูดจริงให้พิมพ์อะไรดี1ไหมถ้าไม่เชื่อให้พิมพ์2ดีไหมเชื่อให้พิมพ์1ไม่เชื่อพิมพ์2เข้ามาในคอมเมนต์หน่อยรวมถึง Open Chat ของเราด้วยนะฮะ Line Open Chat ผมอยากรู้เหลือเกินไม่รู้อ่ะท่านพูดอย่างเงี้ย เราก็ทำหน้าที่สื่อก็รายงานตามนี้แต่เชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินเดี๋ยวรอดูคุณผู้ชมนะครับเพราะถ้าถอยฉากทัดไปเนี่ยแหมมันค่อนข้างจะเหมือนจะรู้คำตอบล่วงหน้าตรงกันแต่มีคนหนึ่งซึ่งผมจะเรียนเชิญมาในโอกาสหน้านะคุณโบคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ผมว่าน่าจะมีข้อมูลนะว่าตกลงท่านทักษิณมีทรัพย์สินอะไร อยู่ในกัมพูชาหรือไม่หรือมีธุรกิจอะไรหรือไม่หรือเคยพูดคุยธุรกิจกับสมเด็จฮุนเซนหรือไม่เราไม่กล้ายืนยันเนาะใช่แต่มันสวนทางกับความข้อมูลที่เราได้มาหรือเปล่าก็ไม่แน่คือมันต้องแตกเรื่องหนึ่งก็คือมีจริงไม่มีจริงหมดว่ากันไปอันที่สองก็คือถ้ามันมีเนี่ยมันมีผ่านใครได้ไหมนั่นแหละแล้วถ้าผ่านใครมันนับว่ามีไหมอันนี้มันก็มีเรื่องที่ต้องคิดนะนอมินีเนี่ยนอมินีอย่างเงี้ยมันก็เป็นได้เนาะผมไม่ทำนายแล้วกันผมเอาข้อเท็จจริงถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมว่ารอคุณจตุพรอย่างที่ทางพี่ทินว่าก็ได้เดี๋ยวผมก็รอฟังแล้วกันแล้วคุณผู้ชมที่พิมพ์เข้ามานะครับมีคนพิมพ์เชื่อมาด้วยนะฮะ1ท่านแล้วที่เหลือคือ2หมดเลยนะครับก็นั่นแหละไม่เชื่อถึงบอกเอางี้ไม่เป็นไรโหวตกันเข้ามาก่อนพิมพ์กันเข้ามาก่อนแล้วอย่าลืมโหวตให้เราด้วยนะครับคุณอยากให้ประเด็นกัมพูชาไทยนะฮะเปิดด่านหรือปิดด่านคุณโหวตให้ผมนิดนึงนะครับและเดี๋ยวอยากจะให้ฟังเสียงคุณแพทองธารชินวัตรนะครับในฐานะลูกสาวที่เข้าไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับท่านออกมาแล้วท่านได้พูดอะไรกับกรณีของคุณทักษิณนะครับแต่ก่อนที่จะไปเปิดฟังท่านนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับขอบคุณครับนี่ฮะเสียแมวครับขออนุญาตนะครับพูดคุยกันมานานพอสมควรนะฮะขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมโหวตเข้ามาต่อเนื่องพิมพ์เข้ามาต่อเนื่องนะครับสิ่งที่คุณฮุนเซนโพสต์เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับบอกว่าไม่เคย
ทำธุรกิจคุยธุรกิจกับคุณทักษิณกับคุณยิ่งรักษณ์เลยแล้วไม่มีทรัพย์สินของคุณทักษิณเลยคุณยิ่งรักษณ์อยู่ในกัมพูชาเลยเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์1ถ้าไม่เชื่อพิมพ์2เข้ามานะครับนี่คือสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์เนี่ยฮะประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะฟังนะฮะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเสแมวครับขออนุญาตนะครับคุณรวมครับ ขอบคุณครับขอบ ข คุ อ ณ อนุญาตนะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถของดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะครับผมขอเนี่ยต่อเลยนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ชาร์จไฟกันหน่อยคุณใช้อยู่ใช่ไหมยุ่นเนี้ยอามารอนใช้อยู่นะเสแมวครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะครับ อันนี้คือให้ด้วยเหรอฮะ ให้ฮะ มันเกิน 3,000 หรือเปล่า ไม่ถึง เกินไหม ไม่เกินเราบวกให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงคุณไม่ใช่คนแรก มีนักการเมืองหลายท่านที่มาเราคำนวณให้ถูกต้องนะ ไม่เกินนะเป๊ะนะไม่เกินนะอ๋อ คนละครึ่ง เราผ่าครึ่งแบตหนึ่งเฮ้ยผ่าครึ่งแบตนี่คุณผู้ชมขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่ Amaron นะครับทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษานะครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภทครับ Amaron lasts long really long แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับอันนี้ของดีเลยนะฮะ Amaron ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ไม่ต้องดูแลรักษานะครับนี่ lasts long really long ขอบคุณมากๆเลยนะครับเราเติมไฟกันอย่างนี้นะฮะไปต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อยครับคุณผู้ชมอยากจะแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ใช้ชีวิตแบบอาจจะเป็นซิงเกิลหรืออาจจะเป็นคู่นะฮะไม่มีลูกแล้วก็แบบอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดนะห้องไม่ได้ใหญ่มากเหมาะมากๆเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Seagull Electric นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าครับแบบตั้งโปรแกรมได้6ลิตรครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษทันทีเลยนะครับ Seagull Electric นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับของดีจริงๆเลยนะฮะนี่ครับขออนุญาตต่อเลยนะครับไว้ซักฟอก รัฐบาลที่คุณโหวตให้เขาเป็นนายก บนเงื่อนไขยุบสภากับ4 เดือน หลายคนยังเข้าใจยังเข้าใจคุณพรรคประชาชนอยู่ใช่ไหมกับกรณีที่ทำไมต้องไปโหวตให้เขา ก็คงต้องพยายามอธิบายเรื่อยๆมันก็มีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจที่สำคัญคือ 4 เดือนนั่นคือเงื่อนไขสำคัญเลยต้องยุบสภาภายในมีเรื่อง4 เดือนนะครับยุบสภาแล้วก็มีเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันในไม่ช้าว่าสุดท้ายเนี่ยในส่วนของ MOA ที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยคุณอนุทินตกลงไปเนี่ยจะรักษาเอาไว้หรือไม่เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นในไม่ช้าไม่นานจากนี้นะไม่นานจากนี้แมวครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price ของ Big C ถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent สแกน QR Code หน้าจอนะครับมาทักทายพูดคุยกับเราครับ Thai Detergentขอบคุณมากๆเลยนะครับมาต่อกันด้วยนวัตกรรมสุดล้ำจริงๆฮะนี่นวัตกรรมใหม่นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหมฮะแต่แมวด้วยนะใช่ไหมครับพบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดนะระดับ Full HD นะฮะและเชื่อมต่อได้ง่ายสุดๆเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C เข้าไปเลยปุ๊บก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะ Tero Digital อย่าพลาดนะครับถ้าคุณตัดสินใจสั่งซื้อใส่โค้ดนี้ด้วยนะฮะ Let's Play AI Let's Play AI ครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทไปเลยนะครับอันนี้ของดี4หน้าจอแบบนี้เลยนี่อันนี้ฝั่งนี้คุณรวมเห็นนี้เสแมวเห็นฝั่งนี้ด้านหน้าตัวนี้ผมทำเป็นโลโก้เห็นไหมโลโก้รายการนะครับจริงๆมันยกจอแต่นี่ไม่ใช่แล็ปท็อปใช่ไหมไม่ใช่แล็ปท็อปคือตัวนี้นี่คือจอเสริมนี่เหมาะนะฮะบางคนเอาไปเล่นหุ้นจอหนึ่งอีกคนหนึ่งแชทดูอะไรก็แล้วแต่มาเสียเป็นจอเสริมจอเสริมนี่ของดีเลยนะครับเข้าไปนี่รายการโฆษณาเยอะเหมือนกันนะฮะรายการโฆษณาเข้าเยอะมากเลยนะก็ไม่ธรรมดาจริงๆเราต้องอยู่ได้ด้วยสปอนเซอร์ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้คุณไอติมเขาสนใจนะคุณไอติมสนใจอ๋อคุณไอติมผลิตบอกจะเอาจอนี้ไปเขาบอกสนใจเหรอสนใจโอ้นี่ขายเก่งจริงๆเอาไปอ่านมี2ไซส์นะนี่ไซส์14 นิ้วมี16 นิ้วด้วย
สะใจขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถกไม่เถียงของเรามี Line Open Chat แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมครับเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็สนุกไปกับคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟก่อนใครสแกน QR Code ตอนนี้เลยนะฮะหน้าจอตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นร่วมกันเป็นเพื่อนๆนะเป็นครอบครัวบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะครับตอบคำถามไม่ถูกนะครับผมชื่อทินครับทอทหารสิรินหนูครับล่าสุดมีการตอบคุณโรมด้วยเหรอฮะคำถามของเราถามว่าพิธีกรรายการถกไม่เถียงชื่ออะไร ดีไม่ตอบเสแมว มีตอบเสแมวด้วยเหรอครับโอ้ยผมชื่อทินครับ อันนี้ผมได้งานใหม่แล้วเหรอ ร่วมมาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับ Line Open Chat ของเรานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาขอบคุณนะฮะคอมเมนต์เยอะแยะเข้ามาพูดคุยกันสนุกสนานนั่นในนี้มีทั้งรัฐธรรมนูญมีทั้งกัมพูชามีทั้งอะไรอยากจะพูดคุยปัญหาสังคมประเด็นสังคมเราก็อยากพูดคุยด้วยนะ ใช่ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ฮะคุณไปที่ Shopee ของเราครับเปิด Shopee ฮะพิมพ์คำว่า SN24 SN24 นะครับ Hybrid Sunscreen ครับเป็นครีมกันแดดมืออาชีพเป็นครีมกันแดดมือโปรไม่เหนียวไม่เหนอะนะฮะสูตรแพทย์ผิวหนังครับตัวนี้เลยฮะผมใช้ทุกวันครับใช้ทุกวันจริงครับ SPF 50 บวก PA 4 บวกครับมีสารสกัดบำรุงใบหน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะควาไทซึ่งปกติใช้ในเซรั่มแต่ผมมาใส่ในครีมกันแดดนะฮะวิตามิน C วิตามิน B3 รวมถึงไฮยา 8D ซูเปอร์ฟรุตต่างๆนะครับปกป้องพร้อมบำรุงเข้ามาเปิดใจหน่อยถ้าคุณใช้ครีมกันแดดจริงๆคุณต้องใช้นะฮะทุกวันนะครับเพราะเรายืดเวลาหน้าของเราให้ได้นานที่สุดนะเสแมว ใช่ นะคุณรวมเวลาจะลงพื้นที่หาเสียงก็ครีมกันแดด ทาหน่อยลองเปิดใจกับเราหน่อยนะครับเข้าไปที่ Shopee พิมพ์คำว่า SN24 หรือตอนนี้หน้าจอ YouTube ที่ดูอยู่นะครับไปดูเลยนะฮะเราจะมีช่องที่ขายใช่ไหมผลิตภัณฑ์ขายของกดจากหน้าจอ YouTube ณตอนนี้ก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ SN24 ไปที่ร้าน Vibe and Chic ร้านจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของ SN24 นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเอาละ ยังคุยกันต่อไหมฮะ ขายของละจบละ ขายของจบแล้วนะฮะ แต่ผมอยาก ต้องให้ผมช่วยขายไหมฮะไม่ต้องเนาะ โหวตมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณอยากให้เปิดด่านหรือปิดด่านนะครับคุณโบอยู่ไหนอะผลขึ้นมาหน่อยนี่เปิดด่านอยู่ที่ 13% ครับปิดด่านอยู่ที่ 87% คนโหวตเข้ามา 10,000 กับอีก100กว่าโหวตนะฮะขอบคุณมากๆครับที่โหวตกันเข้ามานะฮะคุณผู้ชมครับและที่คุณเซนโพสต์บอกว่าคุณทักษิณไม่มีทรัพย์สินในกัมพูชาไม่เคยคุยธุรกิจร่วมกันเชื่อหรือไม่เชื่อปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่เนาะประมาณ90%กว่าป่ะที่พิมพ์เข้ามาเลข2ก็คือไม่เชื่อเลข2นี่คือคุณผู้ชมคิดอย่างนั้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเอาล่ะโบเรามีประเด็นค้างคาอะไรอีกไหมกับ2ท่านไม่มีแล้วนะเราก็หวังว่าสิ่งที่2ท่านพูดนะครับจะสะท้อนกลับไปกับรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามารับหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบอีกไม่นานเพื่อที่จะนำไปดูนะฮะว่าเราจะแก้ไขปัญหาแก๊งคอร์เซนเตอร์อย่างไรคือ number one ปัญหาระหว่างเรากับกัมพูชาตรงนี้นะครับแล้วมันโยงกันหมดเลยเรื่องของความมั่นคงเรื่องต่างๆเลยนะครับก็ลองดูนะฮะสิ่งที่2ท่านพูดน่าจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมลองคิดแล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาใน Open Chat ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมีเสียงของอุ้งอิงด้วยใช่ไหมลืมไปผมบอกว่าผมจะเปิดเสียงคุณอุ้งอิงนิดนึงใช่ไหมว่าคุณอุ้งอิงพูดอะไรหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรในเรือนจำฟังนิดนึงครับเขาก็บอกว่าเขาก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะอาจจะมีเรื่องความดันบ้างแล้วก็มีเรื่องของความเครียดแน่นอนนะคะจริงๆทุกคนที่เข้าไปอยู่ก็น่าจะมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขาแล้วก็จริงๆพวกเราเองเวลาไปที่ไหนตอนนี้ก็มีคนให้กำลังใจนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้เพิ่งผ่านการกักตัวมา5 วันนะคะก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าคิดว่าก็เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าจริงเห็นมีผู้ต้องขังอื่นๆนะคะที่อายุน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าจริงๆพ่อก็มีประสบการณ์เยอะก็อายุ76แล้วนะคะก็คงมีประสบการณ์ที่สามารถแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องมุมมองต่างๆจริงคุณพ่อเขาก็อาจจะชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะครับทุกๆประเด็นในวันนี้ขอบคุณทั้ง2ท่านมากๆเลยครับคุณโรมครับขอบคุณครับเดี๋ยวแมวครับขอบคุณมากครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ